นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชานะฮะตอนนี้ก็ดุเดือดขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยนักการเมืองของกัมพูชาก็มีการสาดโคลนใส่ร้ายป้ายสีทหารไทยนะครับบอกว่าทหารของเราเนี่ยขี้ขาดตาขาวเวลาออกไปเดินป่าไปลาดตระเวนเนี่ยไม่กล้าออกไป2-3 คนต้องออกมาเป็นโขลงแบบนี้นะครับและมีการขิงด้วยนะบอกว่าทหารกัมพูชาเก่งกว่าทหารไทยฮะบอกว่าการปะทะครั้งที่ผ่านมารู้ไหมทหารไทยเนี่ยต้องแจกยาบ้ากันเลยนะให้ทหารเสพครับให้ทหารไทยเสพยาบ้าก่อนออกรบเพื่อที่จะปลุกใจให้คึกและให้ขยันทำหน้าที่โอ้ยท่านนักการเมืองกัมพูชาถ้าจะบลัฟอะไรปลุกใจคนตัวเองในบ้านของตัวเองก็ให้มันอยู่บนข้อเท็จจริงหน่อยนะครับนอกเหนือจากนี้สถานการณ์จริงๆแล้วนอกเหนือจากวาทกรรมของเขานี่นะครับแต่สถานการณ์จริงในสนามรบตอนนี้ก็เครียดไม่แพ้กันเพราะมีรายงานข่าวเข้ามาว่าฐานกัมพูชาเนี่ยแอบขยับฐานทัพขยายบังเกอร์ลึกเข้ามาประชิดแนวรั้วฝั่งไทยตรงปราสาทตาเมืองทมในระยะที่ห่างกันแค่20 เมตรนะฮะคุณผู้ชมยิ่งไปกว่านี้ครับล่าสุดฮะพี่วาสนานานุ่วมนะครับพี่เล็กวาสนาเป็นนักข่าวสายทหารของไทยออกมาให้ข้อมูลบอกว่ารัฐบาลกัมพูชามีการสั่งเป็นคำสั่งขั้นสูงสุดให้ขนนักโทษชายกว่า790 คนออกมาประชิดนี่ฮะออกมาประชิดตรงหน้าด่านตรงข้ามสุรินทร์และตราดแล้วครับอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหเอานักโทษมาแล้วเนี่ยคนนักโทษมาเนี่ยเอาไหนบอกฐานคุณเก่งไงเอานักโทษมาทำไมล่ะครับและปัญหาที่บ้านหนองจางต่อกันเลยนะฮะบ้านหนองจานสระแก้วยิ่งฟังยิ่งอึดอัดครับจริงๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทวงคืนแผ่นดินของเรากลับคืนมาจากเขมรแล้วนะครับมีการรังวัดปักหมุดให้คนไทยได้เตรียมทำนาแล้วนะครับแต่พอชาวบ้านเข้าไปเตรียมที่จะเอารถไปไถเนี่ยฮะปรากฏว่าเจรัตเป็นอดีตภรรยาหรือว่าอดีตเมียนี่แหละครับของกำนันลีใครครับเป็นคนเขมรฮะนี่โผล่มาขวางลำไล่คนไทยให้หยุดทำนาแล้วก็งัดใบภาษีดอกหญ้าพปท5นี่แหละบอกนี่ฉันเสียภาษีอ้างสิทธิ์เฉยเลยนะครับบอกไอ้คนไทยคนนี้เข้ามาในพื้นที่เนี่ยห้ามเพราะฉันอยู่ตรงนี้มาก่อนเอ้าตกลงคนไทยที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องแต่กลับถูกคนไทยด้วยกันเองที่มีแค่ใบพปท5มันไล่ออกจากพื้นที่ซะงั้นวันนี้พลาดไม่ได้ฮะคุณผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดขยี้กันทุกปมเลยนะครับกับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับส่วนสามเป็นของผมครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนะครับคุณเทพไทยเสรพงศ์ครับสวัสดีครับคุณเทพไทยครับขอบคุณทั้งสองท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงครับผมเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะเจรัตไหนพูดถึงเจรัตแล้วนี่คนไทยนะเจรัตคนไทยดิคนไทยนะแต่เขามีอดีตสามีเขาเป็นชาวกัมพูชายังอยู่กันหรือเปล่าก็เขาเรียกเขาใช้คำว่าอดีตไงอดีตกำนันลีเขาอยากอดีตเมียกำนันลีหรือว่าด้วยไม่ต้องพลัดพรากจากด้วยสงครามเอาอย่างนี้เดี๋ยวเล่าปูเรื่องนิดนึงก่อนนะท่านรังสีและคุณเทพไทยอย่างนี้นะคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นการทวงคืนผืนแผ่นดินทำกินของชาวบ้านคนไทยนะครับที่บ้านหนองจานรอคอยมา40 ปีคุณผู้ชมครับหลังจากพื้นที่ตรงนี้เคยถูกชาวกัมพูชายึดครองไปแล้วทหารไทยก็ผลักดันชาวกัมพูชาออกไปได้ในครั้งนี้นะครับล่าสุดทางจังหวัดก็ได้ไฟเขียวครับจัดการรังวัดแนวเขตให้ชาวบ้านคนไทยได้รับสิทธิ์เตรียมเข้าไปทำประโยชน์โดยตอนนี้รอเพียงแค่รับโฉนดตัวจริงเท่านั้นนะฮะโฉนดตัวจริงไม่มีนะครับแต่เขาแบ่งสิทธิ์เรียบร้อยแล้วให้คนไทยไปเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องมันไม่ได้จบสวยๆแบบนั้นครับเพราะเมื่อชาวบ้านชาวไทยเข้าไปเพื่อเตรียมทำประโยชน์ในพื้นที่เนี่ยเพื่อเอารถไถเข้าไปถูกต้องไหมปรับหน้าดินจู่ๆเจรัตคนนี้แหละครับเป็นหญิงชาวไทยแต่หัวใจอะไรไม่ทราบนะฮะหัวใจอะไรไม่รู้นะแต่เขาเป็นชาวไทยนะครับหัวใจอะไรไม่รู้เตินช่องว่างกับเราเองนะครับเธอเนี่ยเป็นอดีตภรรยาของกำนันลีซึ่งเป็นอดีตทหารและผู้มีอิทธิพลชาวกัมพูชาโผล่เข้ามาขวางลำแบบไม่ยอมถอยเจรัตกับกำนันลีไม่แน่ใจว่าพี่เทพไทยมีข้อมูลไหมว่าเขาเป็นใครยังไงใช่เจรัต
เจรัตกับกำนันลี คนไทยกำนันลีก็เป็นคนเขมร เออ และพบรักกัน เออ ที่หนองจาน แล้วก็มีครอบครัวมีลูก แล้วก็อยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็อยู่ที่นั่น แล้วพอเกิดสงครามปั๊บก็เขาก็ไล่กำนันลีไปพลัดพรากด้วยเหตุสงคราม ก็เลยเป็นอดีตสามี อดีตภรรยา อันนี้ ก็น่าอันเนี้ยคำจำกัดความ เป็นเลิฟสตอรี่ นะฮะคุณผู้ชม อย่างนี้เจรัตเขามาอ้างสิทธิ์นะฮะเขาเสียงแข็งเลยนะ บอกว่าตัวเองเป็นคนทำกินมาก่อนนะท่านรังสีบอกว่าตัวเองทั้งปลูกทั้งอ้อยทั้งกล้วยทั้งต้นยูคาลิปตัสเนี่ยจะมาไถทิ้งง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วก็ยื่นคำขาดเสียงแข็งสั่งให้คนไทยเนี่ยหยุดทำนา จากนั้นก็งัดใบเสียภาษี ภาษีดอกหญ้าก็คือพปท5มายืนยันว่าตัวเองเสียภาษีถูกต้อง งานนี้นะครับ เดือดจัดจนนายอำเภอและตำรวจต้องลงมาห้ามทับ สั่งให้หยุดทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแต่ไม่มีใครยอมนะ เถียงกันไฟแลบจนสุดท้าย ควงคู่กันไปขึ้นโรงพักแจ้งความกันวุ่นวายเลย ตกลงท่านรังสีฮะตรงนี้คือคนที่ถือสิทธิ์ต้องเป็นคนที่ทางเจ้าหน้าที่พอหลังจากที่ยึดคืนกลับมา แจกสิทธิ์พปท5ไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหมมันออก คือไอ้เจรัตเนี่ย ฮะ มันเป็นเมียกำนันลีเนี่ย ฮะ มันก็เท่ากับบุกรุกแผ่นดินไทยอยู่แล้ว ไอ้ใบที่มันเสียภาษีนั่นน่ะมันไม่ใช่ใบในการครอบครองสิทธิ์ใบในการครอบครองสิทธิ์ต้องออกโดยสำนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้ว ซึ่งคน คนของเรานั่นแหละ ที่เขากำลังออกให้อยู่ออกเป็น อ่าฮะ เป็นใบเป็นโฉนดเนี่ย อ่าฮะ นั่นแหละคือเจ้าของแท้จริง เพราะฉะนั้นเจรัตนี่จะอ้างใบนี้ ก็มันก็มั่วแบบผัวมันน่ะ อุ้ยเอา ครับ เดี๋ยวไปดูความเดือดหน่อยไหมที่เขา ครับ ปะทะกันนะเอ้าดูครับ ทะเลาะกันนะ ไม่ทะเลาะถ้าเขาเอารถไปโคลงผมก็เอารถไปโคลงผมลง ก็คือก็เลยไม่ได้ว่าใช้สิทธิ์ในพื้นที่ ตรงที่ผมเคยทำไว้ที่ไม่ว่าผมก็ทำไว้ผมจะขุดที่ที่ผมเคยทำไว้ ถ้าไปชนกันตรงนั้นก็ไปว่ากันอีกทีนึง ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าพูดอย่างนี้มันก็ไม่จบ ก็ไปจบไง ก็ไม่จบนะ ก็คือไม่จบไงที่ของเราเหมือนกันเราก็ทำมามันก็เป็นของเราไม่เป็นไร ต่างคนต่างหยุด ไปฟ้องศาล ไปฟ้องศาลก็ฟ้องไป เราหยุดทั้งคู่ มันจะได้ เขาก็ไม่ต้องทำเราก็ไม่ต้องทำคนต่างทำมันไม่จบ มันไม่จบ เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นศาล ก็ขึ้นศาลก็ไปศาลแล้วก็ เพ แจ้ง ราะ ควา ฉะ ม นั้น ไป เรา แล้ ต้อง ว ขึ้นศาล ก่อนที่จะขึ้นศาลแล้วเราจะมาทำทำไม ฟังข้อมูลสองฝ่ายนะฮะสั้นๆนิดเดียวคือฝั่งที่เป็นชาวบ้านไทยเนี่ยบอกทำตามกฎหมาย ครับ ต้องไหมครับก็มีการรังวัดนะฮะจ่ายค่าธรรมเนียมทุกอย่าง ตอนนี้รออย่างเดียวคืออะไร รอรับโฉนดตัวจริงเท่านั้น ครับ นี่คือฝั่งหนึ่งส่วนฝั่งเจรัตบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตัวเองปลูกอ้อยใช่ไหมปลูกต้นยูคาเฮ้ยทำกินมาก่อนนะก่อนที่ทหารไทยจะเข้ามาจัดสรรยึดคืนพื้นที่แบบนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาจ่ายภาษีบำรุงท้องที่พปท5มาตลอดเลย ครับ พอชาวบ้านไทยเข้ามาคนอื่นเข้ามาแล้วจะมาไถทำให้อ้อยเธอเสียหายแบบนี้จะรับผิดชอบยังไง ทางออกทั้งสองท่านคิดว่ายังไงท่านพลเอกรังสีก่อนนะครับว่าทางออกที่ยุติธรรมที่สุดคืออะไรฮะรัฐบาลและกองทัพคงทำยังไง เป็นผมอะนะถ้าผมรับผิดชอบตรงนั้นนะผมจะจับไอ้เจรัตเนี่ยเข้าคุกเลย ไม่ต้องพูดทำเพลงเลยจับ ก็มันบุกรุกฮะ คือการเสียภาษีเนี่ยไอ้ใบเสียภาษีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นใบแสดงในการครอบครองสิทธิ์นะ อ่าฮะอ่าฮะ มันเป็นการเสียภาษีให้กับองค์กรท้องถิ่นนะแต่ว่าไอ้โฉนดที่เขาจะออกโดยสำนักงานที่ดินสระแก้วเนี่ยอันนั้นนะของแท้ อันนั้นของจริง ถูกครับ แล้วจริงๆไอ้เจรัตเนี่ยมันเป็นเมียของกำนันลีไอ้กำนันลีเนี่ยมันก็บุกรุกพื้นที่ที่หนองจานหนองยาแก้วมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว ตั้งแต่อดีตถูกไหมที่ ก็ถึงเขาถึงรื้อบ้านไงที่ทัพภาคหนึ่งเขาเข้าไปรื้อบ้านรื้อโกดังไอ้กำนันลีตอนนั้นไง อืม ก็แสดงว่าสิ่งที่มันทำมาผิดหมด เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะให้คำ จ แนะนำ ริงๆไอ้เจรัตเนี่ยต้องถูกจับติดคุกดำเนินคดีเรื่องบุกรุกอธิปไตยประเทศไทย ถูกไหมครับ โอ้แต่เขาเป็นคนไทย ไม่คนไทยคนไม่เกี่ยวอะแต่ว่ามันทำการบุกรุก อ่า แล้วตรงนั้นน่ะเป็นที่ป่าสงวนด้วยนะผมบอกให้ อ่าฮะ เจอหลายกระทงอ่ะ อ่าฮะ อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหมอจะจัดการก็คือจับ ใช่จับไอ้เจ๊รัตนั่นแหละเพราะว่าสำนักงานที่ดิน โอเค เนี่ยเขามีอำนาจในการที่เขาออกโฉนด โอเค แล้วเขารังวัดเรียบร้อยแล้วมันจะมามั่วเอาแค่ใบเสียภาษีท้องถิ่นมาอ้างได้ยังไง ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะคุณเทพไทยคิดว่ามันจบยังไงแบบยุติธรรมที่สุด ก็ต้องจบด้วยกฎหมาย อืม เราประเทศเรามันบ้านเมืองมันมีคือมีแปรมันมีกฎหมายใช่ไหมล่ะ อืม คราวนี้ถ้าหากว่าเจรัตแกอ้างใบไอ้พทบ อืม 5เสียภาษีหน้าดินภาษีดอกหญ้า แล้วถ้าหากว่าเอกสารสิทธิ์เดิมของชาวบ้าน เป็นนส3 กหรือเป็นโฉนด มันก็มีศักดิ์เหนือกว่าพทบ 5อยู่แล้วไง ถูก เพราะฉะนั้นก็ตัดสินไปตามข้อกฎหมายเพราะเจรัตจะใช้สิทธิ์ถือสิทธิ์อ้างว่าครอบครองโดยปรปักษ์
ก็ไม่ได้ไงก็เพราะมันมีปัญหาในตอนนั้นนี่มันมีปัญหาคนก็มันทวงสิทธิ์กันอยู่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็สงสารนายอำเภอนะไปยืนอยู่ท่ามกลางตรงด่ากันไปด่ากันมาเพื่อก็เลิกลักก็ไม่รู้จะทำไงก็จับไปก็ว่าก็ไปฟ้องกันดำเนินคดีกันตามศาลก็ตัดสินศาลก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดไงเป็นที่ยุติ ศาลก็ต้องดูตามหลักฐานอยู่แล้วถูกต้องไหม ใช่คือแปลงนี้เนี่ยผมว่าเจรัตเนี่ยก็อ้างความเป็นคนไทยอะแหละเพราะว่ากำนันลีมันอ้างไม่ได้แล้วนี่เพราะที่แปลงนี้มันก็รู้แล้วว่าเป็นของคนไทย ครับ แล้วก็ให้กัมพูชามาบุกรุกมาแถวไถแล้วก็มาทวงสิทธิ์เนี่ยคือผมเนี่ยที่แปลงนี้ผมเสนอตั้งหลายทีแล้วนะว่าที่แปลงนี้มันเป็นของไทยแล้วทำไมมันไม่ปักหลักเขตให้มันชัดเจน ตอนนี้ทำแล้ว แล้ววันนี้นี่ผมเห็นกันมาธิการอาจารย์อะไรนพดลอะไรเนี่ยก็เชิญตัวแทนทูตอาเซียนแล้วก็บวก3เข้ามาชี้แจงว่าที่แปลงนี้เป็นของไทย คือจริง ๆ ที่แปลงนี้เนี่ยเอาพูดก็พูดผมว่ามันรู้ตั้งแต่เดิมว่ามันเป็นของไทย แล้วไทยให้มันมาพักพิงตอนที่มันรบกันเขมร3 ฝ่าย ครับ แล้วก็สหประชาชาติ UNHCR กาชาติสากลก็มาขอเพื่อให้คนกัมพูชาพักพิง แล้วก็ให้น้ำให้ยาให้ดูแลอย่างเต็มที่ สมเด็จพระนางเจ้าก็เสด็จไปดูแลไปเยี่ยมด้วยนะคราวนี้เนี่ยไอ้ก่อนที่เขาจะใช้อันนี้เนี่ยผมว่ามันต้องมีหนังสือจาก UN ใช่ไหมจากกาชาติสากลว่าขอใช้ที่ตรงเนี้ยกับประเทศไทยการอนุมัติ ผมก็ว่าหนังสือมันหายไปไหนทำไมไม่ไปค้นหนังสือนั้นแล้วก็มาตบหน้าวุนเซนนะมันจบวันนี้ของเรา มันคือประวัติในอดีตถูกต้องไหมฮะ ก็ไม่กี่ปีเอง30-40 ปีมันยังมีเอกสารผมไม่ทิ้งหรอก ก็เอามายันไงมันจะได้จบไงมันจะได้สตพไปเลยไงสตพวิชาเลขาคณิตนนท่านนนศรีเรียนซึ่งข้อพิสูจน์สตพมันจะได้จบไปไงไม่ต้องมาเถียงเรามีหลักฐาน อันนี้ก็มาเถียงอยู่นะกำนันลีก็มาเถียงว่านี่ครอบครองอยู่ แต่มันก็มีคนจำนวนหนึ่งที่เกิดและโตที่นี่ แล้วเขาเข้าใจเป็นชาวกัมพูชานะแต่เขาเข้าใจว่าตรงนี้เป็นผืนแผ่นดินไทย แต่ตอนนี้น่าจะเคลียร์แล้วนะฮะถูกต้องไหม ไม่คือฮุนเซนนะมันพูดเลยว่า แผ่นดินเนี้ยคนมันอยู่นานแล้วจะมาไล่ทำไม มันไม่เคยพูดว่าเป็นของกัมพูชา อ๋อแต่ใช้มุกว่าเฮ้ยอยู่มานานแล้ว ก็ถูกไง มันจะไปไล่เขาทำไม ถูก ก็ให้เขาอยู่ต่อไปสิ นั่นแหละก็มันง่ายๆ แต่เขาไม่กล้าพูดว่านี่คือกัมพูชา มันจะพูดได้ยังไง มันก็รู้ตามสไตล์ฮุนเซนน่ะเอาง่ายๆมันก็มั่วมันไปเรื่อยวันหนึ่งใช่ไหมไม่มีอะไรหรอก จับไอ้เจรัตติดคุกไป อุ้ย เอาการที่มันเข้ามาเนี่ย ฮะ ถือว่าลุกล้ำอธิปไตยลุกล้ำป่าสงวน โอเค เราก็ต้องฟังสำนักที่ดินเราเนี่ยก็สำนักที่ดินเรากำลังจะออกโฉนดให้ชาวบ้าน แล้วมันจะมาอ้างเอาใบเสียภาษีใบเดียวมาอ้างสิทธิ์ได้ไง เป็นผมมันเป็นอำเภอผมรวบมันไปแล้วแบบนั้นน่ะ อย่างนี้นะฮะสุดท้ายเจรัตเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ที่ดิน 45 ไร่คืนหรือไม่เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถาม ท่านพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์นะฮะท่านเป็นเสนาธิการทหารบกนะพูดถึงประเด็นนี้นะครับว่าตกลงเจรัตเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับที่ดินผืนดังกล่าวกลับคืนไปครอบครองหรือไม่ท่านพลเอกชัยพฤกษ์ตอบว่าอะไรฟังครับ เขามีสิทธิ์อยู่แล้วล่ะแล้วในฐานะคนไทยแต่ก็ต้องไปดำเนินการตามขั้นตอนนะ การที่เขาอ้างว่ามีการจ่ายค่าบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถอ้างได้เป็นชั้นศาลไหมคะ คือก็อย่างที่ผมเรียนนะเนาะเราต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ไปดำเนินการตามขั้นตอน ตอนนี้คิดว่ายังไม่มีใครน่าจะมาอ้างอะไรได้ ท่านตอบเอางี้ก่อนนะแยกเป็นประเด็นนะในฐานะคนไทยยังไม่ได้บอกว่าต้องไปตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะแต่ฐานะคนไทยมีสิทธิ์ที่จะครอบครองที่ดินตรงนี้อยู่แล้วถ้าเป็นคนไทย แต่ประเด็นก็ต้องไปตรวจสอบย้อนกลับว่าตกลงที่มาที่ไปของ ที่แปลงนี้ ที่มันเป็นยังไง ของใคร เข้าใจที่ท่านพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวคนจะตีความว่าอ๋อนี่ไงเจรัตสามารถที่จะได้ไงใช่ไหมคนเอกรังสีเดี๋ยวจะกลายเป็นตีความว่าเจรัต คือว่าเสนาธิการบกเขาพูดแบบกว้างๆว่าเขามีสิทธิ์ในฐานะเป็นคนไทย แต่เขาจะมีสิทธิ์ในที่ดินนั้นหรือเปล่าเนี่ย อีกประเด็นหนึ่ง ใช่ก็ไอ้ที่ไอ้เจรัตมันออกมาโวยวายผมเชื่อว่ามันไม่มีชื่อในโฉนดคุณเชื่อผมเหรอถ้ามีที่ในโฉนดมันเงียบไปแล้ว คราวนี้ เพ พ ราะ ปท มันจะใช้สิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ไงกล่าวว่าอยู่มา40 ปีไงเพราะว่าตอนนั้นกำนันลีเขาใหญ่เนี่ยเขาตอนนั้นเนี่ยคือฝ่ายไทยเรามันปล่อยปละละเลยพูดก็พูดนะตอนนั้นถ้าหากว่าตอนที่มันมา40 ปีที่แล้วนะที่มาพักพิงแล้วแต่พอสงครามมันสงบแล้วไล่มันกลับเนี่ยมันก็จบไงมันเราก็ได้แผ่นดินคืนไงคราวนี้พอเราใจดีไงประเทศไทยเราก็ใจดีก็อยู่กันไปหยวนๆไง
หยวนอีกแล้วประเทศไทยหยวน หยวน แท้หยวนอยู่แล้วหยวนอยู่กันไป พออยู่ไปปั๊บเนี่ยลูกมันก็เกิด พอลูกมันเกิดก็ 40 ปีลูกอายุ 40 ปัจจุบัน มันก็คิดว่านี่บ้านมันของแผ่นดินมันนะดีใช่ไหมล่ะนี่แหละเรามันหย่อนยานไงเที่ยวนี้มันเด็ดขาดกันไปเลยมันได้จบจะได้เคลียร์ไปเลย เคลียร์ ให้ท่านผิดกฎหมายจับเลยท่านพลเอกรังสีบอกให้อย่างนี้ผิดปุ๊บจับไม่ต้อง ก็ถามเจรัตเลย คุณจะเป็นคนไทยหรือคุณจะได้สัญชาติตามสามีถ้าสามีก็คุณก็ไปเขมรจบ ดิฉันหย่าแล้วค่ะเป็นอดีตสามี อยากก็มาคุณก็ปฏิบัติตามกฎหมายไทย ที่ดินของคุณเนี่ยก็ไปดูหลักฐานของใคร เจ้าหน้าที่ก็ไปรังวัด ได้ แต่ของใครก็ของคนนั้นจบ ว่าไปตามกฎหมาย เรื่องนี้จบนะฮะก็ว่าไปตามหลักฐานและกฎหมายนะครับท่านพลเอกรังสีแต่ในฐานะที่ท่านเป็นทหาร คิดอย่างไรกับประเด็นนี้ที่นักการเมืองของกัมพูชา บอกว่ากองทัพกัมพูชาเนี่ยเก่งกว่ากองทัพไทยนะแล้วทหารไทยเหรอที่ผ่านมาตอนที่ลบเนี่ยรู้ไหมว่าทหารไทยเนี่ยเขาต้องกินยาบ้านะเพราะอะไรเพราะขี้ขลาดไงกินยาบ้าเพื่อปลุกให้มีแรงกล้าในการมาสู้รบกับทหารเขมรให้ขยันท่านคิดอย่างไรกับประเด็นนี้เขาพูดงี้จริงนะฮะนักการเมืองของกัมพูชาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขยายประเด็นนี้กันต่อสักครู่เดียวครับกลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมยังอยู่กับท่านพลเอกรังสีแล้วก็ คุณเทพไทยนะครับอย่างนี้มาติดตามกันต่อกรณีของนักการเมืองชาวกัมพูชาบอกว่ากองทัพของกัมพูชาเนี่ยเก่งกาจกว่ากองทัพไทยอย่างมากเลยนะครับแล้วก็มีการใส่ร้ายป้ายสีหลายเรื่องเลยนะครับเอาอย่างนี้นักการเมืองกัมพูชาคนนี้ชื่อว่าหยึกบุญชัยนะครับบอกว่านะในการปะทะรอบที่2ที่ผ่านมาทหารไทยเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและฝ่ายไทยต้องแจกยาเสพติดหรือยาบ้าเนี่ยให้กับทหารไทยเสพก่อนที่จะออกมารบเพื่อที่จะปลุกใจให้เกิดความกล้าหาญไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนและขยันทำหน้าที่ฟังบางช่วงบางตอนครับภาษาแม่เคยทาครัวธนะเจริญแต่เฮียนแกนหนึ่งหมอโดยชนะไทยวัยยืงเลิกทีปีใบติดไปมวยไงน้องเกิดโยธนำเย็นโยมาอ้อยได้แต่เฮียนเกิดเปล่านะธนำไทยที่เขาธนำยามาธนำแซ่ว่ายืงเปล่าจีภาษาแม่ธนำนู้ปองโอนแม่ยืงเธอกำกรนสกไทยดังไงคือไอ้เลี้ยบอันนู้นไงเลี้ยบอันนู้นคือคลาหานอดเดย์เป้คือเธอกาอุตสาห์นะเธอกาโหดจังกัดดาโหดดาโมลูกร้อยกัดเปล่านะเราเคยกัดดักโยมเตรียมใครลมเมียนาเลือกตีใบนะก็ดอกพิซซ่าตรงนั้นก็เตรียมไว้จานจังหนึ่งท่านพลเอกรังสีในฐานะที่ท่านเป็นทหารนะครับเนี่ยเขาจะบลับจะโม้กันก็เอาสักขนาดนี้เลยนะเวอร์หรือเปล่าฮะโอ้โหบอกว่าทหารไทยต้องเสพยาบ้าเพื่อสร้างปลุกความกล้าคือเอาอันนี้ไอ้ยึกอะไรเนี่ยผมว่ามันมาแทนไอ้มาลีอ่ะเพราะไอ้มาลีมันหมดมุกไปแล้วมาลีสัวเจียตาใช่ที่มันบอกมันไม่เคยพูดโกหกไอ้มาลีก็มันก็หมดมุกก็ส่งไอ้ยึกอะไรนี่มาก็มันก็พูดไปเรื่อยนะครับว่าเราต้องใช้ยาบ้ายาอะไรจริงๆแล้วทหารมันลบกับเรา2 ครั้งกันตายไป10,000นะคุณรู้ป่ะเป็นหมื่นเลยเหรอฮะหมื่นแน่ตาควาย 6,000 แล้วรอบ2อีก 4,000นี่ตัวเลขนี่แบบว่าเอาว่าประเมินแบบว่ายุติธรรมเลยนะ10,000แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์มันนะคลังอาวุธมันพังพินาศหมดโดนเดินเนี่ยเราทำลายมันเยอะมันถึงต้องวิ่งแจ้นไปหาอันวาเพื่อให้เรียกเราประชุมไงจำได้ไหมที่โดนัลด์ทรัมป์โทรมาโดนัลด์ทรัมป์โทรมา2 ครั้งอ่ะทั้งครั้งแรกและครั้ง2เลยฮะแต่ครั้งเนี้ยรับรองได้ว่ามึงซวยอ่ะกัมพูชารับรองว่าเขาเตรียมมาเยอะมากครั้งนี้คือความหมายคือยังไงฮะท่านกำลังจะสื่อว่าอาจจะมีรอบที่3แล้วฮะโถพฤติกรรมมันแบบนี้คุณย้อนหลังกลับไปนะตอนลบครั้งที่1ลบครั้งที่2เนี่ยมันจะเล่นแบบนี้อ้าวยิงปืนเล็กเข้ามายิงปืนคอเข้ามาฝังทุ่นระเบิดแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันจะใช้อาวุธหนักคือสัญญาณลบรอบ3เนี่ยเมื่อไหร่ที่มันใช้ BM-21 หรือถ้าชั่วร้ายคือ PSL-03 ครับหรือแม้กระทั่งการโจมตีทางอากาศโดยโดรนเนี่ยถ้าเรามีชาวบ้านเราบาดเจ็บล้มตายเนี่ยผมเชื่อว่าสงครามครั้งที่3เกิดขึ้นทันที
แล้วท่านคิดว่าเขากำลังเตรียมการเขา มันต้องเตรียมการอยู่แล้ว เพราะวันนี้มันหมดมือคุณเข้าใจไหมคือหนึ่งมันต้องใช้หารับจ้างสองมันใช้นักโทษเนี่ยแสดงว่ามันหมดมืออมันหมดมือก็หมายความว่าไอ้การที่มันเอานักโทษมามันโหดนะหมายถึงว่ามันจะเอามาล่อเป้า ให้เรายิงให้ตายแล้วก็เกิดการปะทะไงให้ว่ามีเกิดข้อพิพาทแล้วสุดท้ายแล้วก็จะใช้ไอ้ขบวนการเงื่อนไขใน MOU 43ใน MOU 43เนี่ยมันเขียนชัดเจนเลยว่า ถ้ามีการพิพาทชายแดน จะต้องนำเรื่องเนี่ยเข้าสู่คณะกรรมการ 3 คณะ ก็คือ RBC GBC JBC แต่รอบเนี้ยมันเรียกให้ประชุม JBC เลย คือตอนนี้ไอ้ฮุนมาเนี่ยกับฮุนเซนมันท่องไม่ขยานว่าต้องประชุม JBC ต้องประชุมเลยมันตามบอกนายกอนุทินในเอเชียนซัมมิตในเอเชียนซัมมิตมันพูด 3 ครั้งนะสาเหตุเพราะว่ามันจะต้องการดึงเราเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อที่จะคุยเรื่องเปิดด่านอย่างเดียว ครับ เพราะวันเนี้ยจากการปิดด่านเนี่ยมันพังพินาศหมดนะมันไปต่อไม่ได้ ครับ มันก็เลยตอนนี้ดัดแปลงที่มาทางทหาร เอาทหารเข้ามานะเอาอาวุธเข้ามาซึ่งมันโหดนะฮุนเซนเพราะอะไรหนึ่งทหารมันเนี่ยหมดสภาพ ครับ มันทหารต้องเอานักโทษมาล่อเป้า อ่ะ แล้ว ไหนท่านพูดถึงนักโทษขออนุญาตนิดนึงเพิ่มเติมเดี๋ย ครั ว บ คุณผู้ชมจะสงสัยไหนประเด็นนี้ผมก็ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะก่อนที่จะไปที่คุณเทพไทยนะครับคือวันนี้นะพี่วาสนานานุ่มพี่เล็กวาสนานะครับเป็นนักข่าวสายทหารของไทยนี่นะครับก็มีการโพสต์ Facebook นะฮะเอาโพสต์ขึ้นมาได้นะครับบอกว่าไอเดียฮุนส่งนักโทษเขมรไปชายแดนไทย แต่อ้างว่าไม่ได้ให้ไปรบ แต่ไปช่วยงานธุรการภาคสนามนะฮะคาดเดี๋ยวก็ให้จับปืนช่วยรบ โดยสถานีโทรทัศน์แห่งชาติกัมพูชานะครับหรือว่า National Television of Cambodia เปิดเผยทั้งภาพนะฮะนี่จะมีภาพนะครับและคำสั่งที่เบิกตัวนักโทษชายนะครับนี่โดยเขียนว่าเป็นคำสั่งสูงสุดของรัฐบาลกัมพูชาให้ย้ายนักโทษไปในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัย อยู่ตรงข้ามสุรินทร์นะครับและจังหวัดโพธิสัตว์อยู่ฝั่งตรงข้ามจังหวัดตราด โดยให้ไปฝึกปลูกผักเลี้ยงสัตว์ และทักษะด้านการก่อสร้าง เพื่อเป็นกำลังสนับสนุนทหารด่านหน้าในพื้นที่ เชื่อในการประกาศแบบนี้ไหมฮะหรือว่าท่านรังสีมองว่านี่แหละจะเอาพวกนักโทษนี่แหละไปจับปืนแล้วรบกับทหารไทย ก็บอก ที่จะป ไงว่าฮุนเซนน่ะมันโหด เพราะว่ามันส่งคนพวกเนี้ยมาล่อเป้า แล้วอาจจะให้เอาปืนมาแล้วมันก็ไล่ไป คือไอ้ข้างหลังอะก็ไล่ยิงไอ้นักโทษพวกเนี้ย เฮ้ย มันวิ่งมาข้างหน้าก็เจอลูกกระสุนเราเพราะไงเราต้องยิงมัน ฮะ ถ้ามันลุกล้ำอธิปไตยถูกไหมฮะ ฮะ เราไม่สนใจมันจะเป็ ครั น บ นักโทษหรืออะไร ครับ แต่ที่มันโหดเพราะแบบนี้คุณคิดดูเลยทหารมันไม่พร้อมรบอาวุธมันเองเนี่ยรถถังเนี่ยคุณรู้ว่ามันลากมาเพราะมันวิ่งไม่ได้ครึ่งเลย แต่ว่ายังยิงได้ ก็เท่ากับว่าผมว่ามันยิงมาฝั่งเราสวนกลับไปเนี่ยไอ้คนรถถังตายไงแก่เพราะมันเคลื่อนไหวหลบไม่ได้คุณเข้าใจความโหดไหมหรือมันเอาคนเนี่ยเข้าไปเติมอยู่บนเขาวิหารตอนเนี้ยเพราะมันก็ต้องการคิดว่าเราเนี่ยไม่กล้ายิงเขาวิหาร แต่รอบนี้นะผมบอกให้ยิงเข้าไปให้หมดอ่ะเพราะในเมื่อมันไม่สนใจก็ไม่สนใจถูกไหมฮะ ครับ คือเราจะปล่อยให้มันใช้เขาวิหารเป็นโล่กำบังแล้วเราไม่กล้าทำเราเสร็จดิหรือว่าตึกตอนนี้ผมบอกให้ตึกบริเวณปอยเป็ดทั้งหมดเนี่ยนะมันเอาทหารขึ้นไปแล้วมันมีฐานโดนอยู่บนตึก เพราะฉะนั้นรอบนี้ต้องยิงตึกมันด้วยไอ้ตึกบ่อนของมันเนี่ย ครับ ครับ เขาเตรียมการขนาดนี้ คือมัน ณเทพไทย ไม่หรอกมันคุณต้องไปดูว่าไอ้นักโทษเนี่ยมันโทษอะไร ถ้าโทษประหารเนี่ย ก็เขาก็เอามาไว้ชายแดนนะให้ทหารไทยประหารเสียเพราะว่าเขาไม่ต้องเปลืองกระสุนเขาไงต้องดูนักโทษก่อน คุณเทพไทยมองลึกไปกว่านั้นอีก ผมมองหลายชั้นไงแต่ไม่ใช่มาปลูกผักแน่นอนแหละ ปลูกผักอะไรก็มา ก็วันก่อนเฝ้ารากมะม่วงไปกี่คนแล้วล่ะมันก็เอาไอ้พวกนี้แหละมาล่อเป้าใช่ไหมอันนี้ผมจะวิเคราะห์ไอ้เชื่ออะไรนะยึกอะไรนะยึกบุญชัย ยึกบุญชัยนักการเมืองยึก ไอ้ยึกบุญชัย บุญชัย นักการเมืองมันต้องให้นักการเมืองวิเคราะห์ นักการเมือง วิเคราะห์ไอ้ยึกบุญชัยเนี่ยนะ ยึก ผม ยึก จะพูด ยึก ในว่ายึกบุญชัยเนี่ยนะ อ่า อันนี้มันนักการเมืองแบบนี้ภาษาเขมรเขาเรียกซัมแปะจากกู๊ดเนี่ยแล้วก็ถ้าภาษาจีนเขาเรียกเช้าชุย3 ภาษาไปเลยพูดกับไอ้เนี่ยเพราะผมรู้นี่ว่าตอนนี้พวกกัมพูชาพวกนี้นะมันโฟกัสที่รายการถกไม่เถียงคุณตลอดใช่ไหมวันก่อนไอ้บักบอยคุณนะคุณยุให้ผมด่าบักบอยมันด่ากลับผมอะไอ้บักบอยอะ
คุณพามาหน่อยดิไอ้ ผมไม่ได้ยุให้คุณด่า คุณเปิดประเด็น คุณแค่วิเคราะห์ วิเคราะห์ ตามแล้ว แล้วนะอีกฝรั่งอีกคนฝรั่งขี้นกอ่ะ ผมก็ไม่รู้แหละเขาก็ ไอ้เควินใช่ไหมเควิน เขาก็รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนเหมือน เอ กั อเควินนี่ถ้าภาษาปากใต้นะ แต่ว่า เควินเนี่ยมันมาแผลงมาจากคำว่าแควดภาษาใต้แปลว่าแควดแควดแปลว่าบิดเบี้ยวแควด ออกแควด แต่ว่าแควดแต่ว่าถ้าพอภาษากลางภาษาฝรั่งเป็นจริงเควินกับแควดเพี้ยนมัน คนละเรื่องเลย นี่แหละคือไอ้นี่เนี่ยที่มันพูดมันใส่ร้ายทหารไทยนะ ผมคิดว่ามันดูข่าวไทย ครับ แล้วคือตอนนี้บังเอิญมันมีประเด็นเรื่องไอ้ยาบ้าของเราไง ครับ มันมียาบ้าใช่ไหมไอ้ขับรถไฟมาชนกันตรวจฉี่ก็สีม่วงยาบ้าใช่ไหมแล้ววันนี้ประธานโสพลธารำไปตรวจเจ้าหน้าที่สภาก็เจอยาบ้าอีกอะไรเงี้ยมันก็โมเมขึ้นมาไง มันก็เลยไปโมเมว่าทหารก็กินยาเสพยาบ้าด้วยอะไรด้วยเนี่ยอันนี้เช้าชุยซัมแปรจะกูดด่ามันจะเลยบ้าเพี้ยนผมแปลให้คุณฟังนี่ที่พูดที่ให้กล่าวมันดูอยู่ให้มันรู้ไงคือมันจะมีเหรอทหารไทยเราเนี่ยมันบอกว่าทหารไทยไปทีไปเป็นขบวนไม่กล้าไปคนเดียวคือทหารกองทัพนะคุณมันไม่ใช่โจรสลัดนะครับหรือว่าไปปล้นเขานะไปทีละคนสองคนนะพวกลักเล็กขโมยน้อยไม่ใช่นะไอ้นี่มันกองทัพมันจะเหมือนพวกคุณพวกคุณมาเนี่ยที่มาสู้กับทหารไทยรองเท้าก็ไม่ใส่ก็มีครับแล้วเอารถถังมาที่ต้องเข็นแบบพลเอกรังสีว่าเนี่ยนะแล้วถ้ามารบกันตอนนี้นะแล้วเข้าหน้าฝนนะผมไม่รถถังติดลมขนกันเข็นกันตายเลยแหละกว่าจะได้รบกับไทย เข็นไม่ออกด้วยเปล่าติดลมผมยังเชื่อว่าไม่กล้ามาแล้วก็เลยส่งนักโทษมาไง เพราะฉะนั้นคุณมองว่าคุณยึกคนเนี้ยวิเคราะห์แล้วก็ใส่ซีซัววิเคราะห์โอเคนี่ถ้ามาเมืองไทยตบปากอีกนักการเมืองแบบนี้อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเนาะส่วนเรื่องที่สองนะครับบอกว่าทหารเก่าแก่ของกัมพูชามีประสบการณ์รบโชคโชนเพราะกองทัพเกิดจากการหล่อหลอมและรวมตัวกันของ3ฝ่ายในอดีตนะฮะท่านพลเอกรังสีคุณเทพไทยก็คือพรรคประชาชนฝั่งฮุนเซนใช่ไหมพรรคกลุ่มฟุนซินเป็กแล้วก็กลุ่มคุณตาชอนชานคดซอนซานนายพลซอนซานนายพลซอนซานรวมถึงกองทัพเขมรแดงในภายหลังนะครับแต่ทหารไทยส่วนใหญ่เป็นแค่ทหารเกณฑ์ที่มีอายุน้อยเพิ่งผ่านการฝึกได้มาแค่นิดเดียวเองนึกออกไหมยิงปืนเป็นหรือเปล่านะฮะอาจจะยิงปืนเป็นแต่ไม่มีประสบการณ์จริงเกณฑ์ทหารมาแค่18 เดือนใช่ไหมครับไม่มีประสบการณ์เท่าเขมรขณะที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยฝึกทหารกันมาอย่างเข้มข้นเป็นเวลา 2-3 ปีทั้งสองท่านคิดยังไงกับประเด็นนี้อันนี้สำคัญนะครับนอกเหนือจากนี้ยังมีประเด็นที่บลัฟเราอีกหนักก็คือเดินกันเป็นโขลงที่คุณเทพไทยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับไม่ใช่มาแค่ 2-3 คนเพราะว่ากลัวคิดอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังทั้งสองท่านกันต่อนะครับและยังมีประเด็นอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชาไปโผล่ที่พรมแดงเมืองคานโดนกราดไล่ด้วยนะครับอันนี้เขาพยายามที่จะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบไหนบนเวทีโลกแบบนี้มันได้หรือไม่และจะได้ผลหรือเปล่าพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหานคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่กลับมาต่อครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณเทพไทยแล้วก็ท่านพลเอกรังสีนะฮะอย่างนี้ฮะ2 ประเด็นนะประเด็นแรกที่คุณยึกบุญชัยบอกไปนะที่การประชุมบอกว่าการปะทะรอบที่2ในทหารไทยเสพยาบ้าก่อนนะเพื่อสร้างความกล้าประเด็นที่2นะครับก็เขาบอกว่าทหารของกัมพูชามีประสบการณ์โชคโชนแต่ทหารไทยเป็นทหารเกณฑ์นะเกณฑ์มาฝึกไม่เท่าไหร่เองแหละก็ลงมาอาจจะยิงปืนได้นะแต่ประสบการณ์ไม่มีสู้เขมรไม่ได้คิดยังไงกับประเด็นนี้ครับที่เขาเอาความเก่าของเขามาโอ้อวดมาเกทับทหารไทยมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมมันไม่ได้เก่ามันเก่าเจ้งเลยนะครับก็คือแบบนี้สงคราม20 วันเนี่ยเรายึดมันกลับมาได้28 จุดตลอดแนวชายแดนทัพภาค 1ทัพภาค 2กองกำลังจำรีตราดเพราะนั้นมันเห็นชัดอยู่แล้วแต่วันนี้เขมรเนี่ยมันสู้แบบจนตรอกแล้วมันต้องคิดดูแล้วมันต้องเอานักโทษมาเกณฑ์นักโทษมาแล้วนะครับ2เนี่ยมันมีจ้างทหารรับจ้างบางส่วนที่ไอ้เครื่องบินที่มันบินออกจากเบลารุสแล้วก็ไปลงที่เคนยาแล้วก็เอาอาวุธมาก็แสดงว่ามันหมดมือ
นะแล้วก็อาวุธมันก็คงเหลือไม่เยอะ แต่รอบเนี้ยผมเชื่อว่ามันกะว่าจะปะทะสั้นๆ แต่ถ้ามันเริ่มเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องเล่นปิดเกมกับมันรอบนี้ คือนี่เป็นถ้าเขาเกิดแย่เรา ไม่ แล้ว ผมดูจาก เราซัดเลย ผมดูจากพฤติกรรมมาแล้วเนี่ยมันเปิดรอบ3กับเราแน่ แต่รอบนี้ถ้าเขาเปิดมาเราต้องปิดเกมให้ได้ ถูกเราต้องปิดเกมทั้งหมด เป็นเสร็จอย่างนี้เลยใช่ไหม ถูกต้อง แล้วที่ผมบอกอ่ะต้องลุกออกนอกประเทศ อย่าลบในประเทศ เพราะการลบในประเทศประชาชนถูกลูกหลง บ้านเรือนเสียหายรถลาม้าช้างเสียหายนะเพราะประเทศเรามีศักยภาพเหนือกับมันเป็น10 เท่าในเรื่องอาวุธ แล้วก็รัฐบาลเองกับผู้นำรัฐบาลเนี่ยจะต้องให้การสนับสนุนกองทัพรอบนี้ บกเรืออากาศต้องเปิดยุทธการคือลุกออกนอกประเทศ และยึดภูมิประเทศสำคัญ คือรอบนี้เราจะไม่มาขำกันมาแล้วนะครับ แล้วก็ประเทศที่3ที่4จะมาโทรมาเจรจาขอนั้นต้องไม่ คือรอบนี้เราต้องล่อไปจนกว่าไอ้ฮุนเซนนะโทรศัพท์มาขอ แล้วต้องให้มันมาเจรจาที่กรุงเทพ ต้องจบ นั่นแหละคือจบถ้าคุณทำแบบนั้นน่ะ ตอนนี้เขากำลังซ้อมรบกับจีนอยู่ของกัมพูชาถูกต้องไหมครับ เข้าใจว่าเพราะมีการวิเคราะห์ว่าหลังจากที่ซ้อมรบเสร็จเนี่ยก็จะสงสัยอาวุธบางส่วนก็ไม่ได้เอากลับไปท่านรังสีคิดว่าตอนนี้กัมพูชาเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์มันจะเพียงพอหมายถึงว่าเขาต้องมั่นใจเขาไม่มีอาวุธหรอฮะ โถเงินมันถังแตกขนาดนี้ แล้วที่ผ่านมาที่เงียบๆไปเขาพยายามที่จะแบบเติมไปสั่งซื้อแต่ตรงนู้นตรงนี้ต ก็ ลาด การที่มันไปซื้อที่ตลาดมืดนะแสดงว่ามันหมดมือไงแล้วเงินมันมีไม่เยอะ แล้วผมเชื่อว่าจีนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจมันหรอกไอเรือฟรีเกต2 ลำที่จีนเอามาไว้ที่ท่าทัพเรือเมืองเลียมเนี่ยเขาเอามาไว้ล่อกับสหรัฐ เพราะจีนกลัวสุดคือสหรัฐจะมาปิดช่องแคบมาลากาตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก แล้วคุณคิดว่าไอ้ทหารกัมพูชามันใช้เรือนี้เป็นเหรอเรือนี้มันโคตรไฮเทคเลยอ่ะมีจรวดคุณคิดว่ามันใช้เป็นเหรอมันไม่ใช่อาวุธพวกนี้มันไม่ใช่ว่าคุณฝึกแค่ 5 วันแบบขี่สกูตเตอร์แล้วคุณขับมันได้นะจรวดนำวิถีที่มันอยู่ในเรือเนี่ยคุณคิดว่าคนในกัมพูชามันรู้เรื่องที่ไหนนะ ต้องใช้เวลาฝึกนานเลย โอ้โห3 ปีคุณรู้เปล่าก็เหมือนกองทัพเรือเราเนี่ยเวลาเราไปจ้างเขาต่อเรือเนี่ยเราต้องส่งเนี่ยทั้งต้นเรือต้นโหนต้นกลช่างเครื่องช่างใช้อาวุธช่างที่ควบคุมเรดาร์เนี่ยไปฝึก3 ปีครับมันไม่ใช่ว่าปึ๊บปั๊บแล้วคุณว่าคนเนี่ยไอ้คุณเซนมันจะมีใครไปฝึกคนมันทหารมันหมดมือแล้วกองทัพเรือมันมีเรือที่ไหนอ่ะกองทัพเรือของเขมรนี่ไม่มีเรือนะคุณรู้ป่ะมันก็ใช้เรือดัดแปลงไอ้เรือเล็กๆของมันน่ะแต่ว่าไอ้เรือแบบนี้ไฮเทคแล้วคุณเชื่อว่าจีนเขาจะปล่อยให้มันใช้เรือลำนี้มันก็เหมือนเอารถเบนซ์มาให้ลิงขับอ่ะคุณเข้าใจไหมเคียร์กอตาม่ามันอ่ะจีนเขารู้เดี๋ยวมันเซ่อซ่าไปทำระบบยิงขีปนาวุธหรือระบบขับเรือเขาพังพินาศหมดเลยเลยได้เพราะฉะนั้นนายยึกที่บอกว่าทหารกัมพูชามีประสบการณ์มากกว่านะทหารไทยเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยคือไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยต่อให้มีประสบการณ์มากคือเราอย่าประมาทไงแต่ว่าเราจะต้องเตรียมแผนในการตีโต้ตอบมารอบนี้ได้ครับและสัญญาณคือการปะทะคือเมื่อไหร่ที่มันใช้อาวุธหนักยิงเข้ามานั่นคือสัญญาณละถูกต้องโอเคก่อนที่จะไปที่กรุงเทพไทยนิดเดียวไหนๆต่อเนื่องแล้วประเด็นที่3ที่นายยึกพูดเนี่ยก็คือบอกว่าคนไทยทหารไทยเนี่ยไม่กล้าเดินมา 2-3 คนหรอกเวลาเดินป่าลาดตระเวนเนี่ยมันต้องเดินมาเป็นโขลงเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยนะมันจะบ้าเหรอการจัดเขาอะเขามี1 หมู่นี่11 คน1 กองร้อย52 คนใช่ไหมเขามีการจัดของเขามีแต่ของมึงไม่มีตำราเอาง่ายๆคุณอย่าลืมนะเขมรนี่ไม่มีโรงเรียนใน100ไม่มีโรงเรียนใน10นะมันฝึกกันตามยถากรรมอ่ะคือมันผูกดวงกับไสยศาสตร์ของมันนะเวลามันลบอ่ะแต่เขาบอกว่าเราแหละพึ่งไสยศาสตร์มากไม่ไอ้เขมรเนี่ยแหละตัวดีเลยแล้วจริงๆแล้วคุณคิดดูมันไม่มีโรงเรียนใน10มันไม่มีโรงเรียนใน100แล้วคิดว่ามันจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับยุทธวิธีก็ปล่อยให้มันโง่ต่อไปมันถึงตาย10,000 คนนะที่มันลบกับเรา2 รอบคุณรู้ไหมแต่เขาบอกว่าเราตายนี่ตัวเลขผมไม่ได้มั่วนะก็ตัวเลขเราเท่าที่เห็นน่ะบาดเจ็บล้มตายหลักร้อยคุณเห็นหรือเปล่าอัตราการตายมันมากกว่าเรา500 เท่าคุณรู้ป่ะนี่คือความจริงเพราะอย่างเราอ่ะเราจะเหมือนมันนี่ไงของมันตายที่ตาควายมันสั่งห้ามเก็บศพคุณจำได้ไหมแต่มันเอารถอ่ะขับรถไอ้ตักของมันเนี่ยเป็นรถสายพานแบบเกี่ยวข้าวอ่ะมาเก็บปืนแต่ของเราเนี่ยคุณได้ไหมมีการจัดพระราชทานเพลิงศพทุกคน
เพราะนั้นเรารู้ยอดการตายแน่นอนของมันน่ะตายอะมันไม่ยอมแต่มันงกไง ครับ คือมันไม่เก็บสูตรเราแต่มันมาเก็บอาวุธ อ่ะ ไม่ คุณเทพไทยมองว่ายังไงเราประสบการณ์เรามากกว่าเขาเยอะเขาบอกว่าประสบการณ์เขามากกว่าเราเยอะ เราเป็นทหารเกณฑ์ของเขาเป็นทหารมีประสบการณ์ คือ คิดในประเด็นนี้ยังไง เสียเวลากับไอ้ตอบตัวไอ้พวกบ้านนี่มากนะ โอเค ถ้าคุณคิดว่าเสียเวลางั้นเอาคลิปนี้ดีกว่าเอาคลิปนี้ขึ้นมาคุณเทพไทยวิเคราะห์กันนิดหนึ่งทหารเขมรถ่ายคลิปเก็บซากฟันจากศพเพื่อนเขาว่าอย่างนี้นะแล้วบอกว่ารอวันเอาคืน เป็นคลิปจากชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดนะทหารเขมรเขาถ่ายไว้นะครับเขาบอกว่าเนี่ยเอาฟันบังเกอร์เขาเข้าไปแล้วไปเจอซากฟันที่คาดว่ามาจากศพทหารที่อยู่ใต้ซากบังเกอร์นี่ ทหารใครทหารของมัน เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น ทหารมันเขาเอาฟันไปทำลูกเต๋าแล้วมั้งใช่ไหมล่ะ นั่นหมายความว่าศพทหารมีอยู่จริงใต้บังเกอร์ มี ที่ไได้ เยอะแยะ กไป ถูกก็ตายเป็นหมื่นนะคุณเฝ้ารากมะม่วงเป็นหมื่นเนี่ยนุ่นญาติพี่น้องก็ถามหาอยู่นู่นทำบุญหาอยู่ว่าอยู่ไหนอยู่นู่นเห็นไหมล่ะ ก็มันตายไปแล้วของเราตายแบบพลเอกรังสีว่าแหละของเราเนี่ยเราปกปิดดิผมรับรองเลยโซเชียลของเมืองไทยมันไม่ยอมหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยผมว่าหวังผลทางจิตวิทยาผมพูดก็พูดนะหวังผลทางจิตวิทยาไอ้พวกที่จะมายึกยักจัดฉากนะครับ เอาฐานเกณฑ์มาขุดไอ้คูต่างๆเนี่ยนะเพราะปีหน้าเนี่ยมันจะเลือกตั้งแล้วไงมันจะเลือกตั้งพอมันจะเลือกตั้งมันทำยึกยักถ้าหากว่ามันไม่ขยับแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะความเป็นชาตินิยมมันก็ตกต่ำพอตกต่ำคนก็ไม่เลือกมันก็หมดอำนาจไงระบบบุญเซนก็ล่มสลายไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขยับและตอนนี้มันจะไปสู้อะไรกับไทยผมถามนี่ผมยังไม่รู้สึกหวาดหวั่นอะไรเลยนะถ้ามันจะรบนะมันจะเอาอะไรมารบผมถามนี่เศรษฐกิจมันแบบพลเอกรังสีว่ามันเจ๊งอยู่แล้วรายได้ของมัน 60% มาจากแก๊งสแกมเมอร์มาจากแก๊งคอร์เซนเตอร์เราถล่มมันราบเป็นหน้ากลองไปแล้วเนี่ยสแกมเมอร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเจ๊งหมดแล้วแล้วมันจะเอาตังค์จากไหนนักท่องเที่ยวใครจะไปเที่ยวผมจะถามเนี่ยเงินจากนักท่องเที่ยวมาใครจะไปเที่ยวสถานการณ์แบบนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาอัดคลิปถ่ายที่เขาบอกว่าเนี่ยไอ้แควดนะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้แควดนะไม่ใช่อีกคนนึงที่เขาอัดคลิปบอกว่าเอ้ยไทยนะลดระยะเวลาฟรีวีซ่ามาเมืองไทยสงสัยไม่มาไทยแล้วจะต้องไปเวียดนามจะต้องไปเขมรแล้วไปเขมรไม่มีก็แล้วกันใครมันจะไปมันอดอยากขนาดนั้นเอาแล้วเศรษฐกิจภาคเกษตรกรของมันนะข้าวโพดมันอะไรเนี่ยเมื่อก่อนมันขายมาไทยไงพอเราปิดด่านปั๊บเนี่ยนะขายไม่ออกนี่ถ้า100%นะเรียบร้อยคุณผู้ชมไปออนไลน์ของเราตอนนี้สแกน QR Code หน้าจอนะครับไปที่เทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับตอนนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่าฮุนเซนสั่งทหารรุกประชิดตาเมืองทมแล้วนะครับห่างจากตาเมืองทมของเราเนี่ย20 เมตรเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมและเมื่อวานนี้ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์มีการยิงปืน5 นัดป่วนเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นจุดเริ่มต้นของรอบที่ 3ในการรบใช่หรือไม่ติดตามในออนไลน์สารทีวีครับขอบคุณครับท่านรังสีครับสวัสดีครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับกลับเข้ามานะครับยังอยู่กับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะฮะท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับและนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนครศรีธรรมราชท่านเทียมไทยเสนพงศ์นะฮะผมนักวิเคราะห์การเมืองอิสระด้วยอิสระไม่ถ้าไม่อิสระมันวิเคราะห์ใครไม่ได้ต้องอิสระวิเคราะห์ได้ทุกคนนะฮะอิสระเสรีมีคนชวนกลับไปเล่นการเมืองไหมไม่เอาไม่ไปแล้วอยู่ทำไมอ่ะดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะเลยจริงก็มาวิจารณ์ได้ทุกคนไปเล่นการเมืองก็วิจารณ์ได้บางคนพูดก็ได้พูดได้ไม่มากพูดในสภามีข้อบังคับอีกพูดในจอทีวีไม่มีข้อบังคับกสทชไม่ดูเมื่อวานนี้คุณดร.มาริกามาว่า
ทำไม แล้วผม ผู้ว่า ไม่ ผู้ว่ากทม แล้วเขาไม่รู้เขาขำมากเลยอะเขาขำบอกว่าพี่เป็นเจ้าสำนักเทพไทยไข่กระดก เล่นไหมมาริกาสงสัย ผมแบบเป็นคนพูด ผมบอกว่านี่นะฮะคุณเทพไทยไม่ใช่เทพไทยไข่กระดกแล้วเขาบอกให้คุณไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงคุณเทพไทยไข่กระดก ผมบอกนั้นเป็นสำนักของคุณเทพไทยคุณเทพไทยบอกเองว่าเป็นเจ้าสำนักเทพไทยไข่กระดก หัวละใหญ่เลย เหรอเขาไม่รู้ว่าแข่งกับหมอปลายไง หมอปลายกระซิบไงเขาเจอเทพไทยไข่กระดกก็เรียบร้อยอะดิใช่ไหม หลายคนเขาสงสัยว่าไข่กระดกยังไง พิสูจน์ไหมอ่ะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องขนาดนั้น อันนี้คือ มันจะถ้าจะเอาจริงขึ้นมาเลย ถ้าเอาจริงขึ้นมายุ่งเลยเนี่ย ยุ่งเลย ครับมาพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนกัมพูชาก็เราต้องเฝ้าระวังเขานะครับ ผมเชื่อว่าสัญญาณต่างๆที่มันมีมานี่ท่านพลเอกรังสีวิเคราะห์มานะครับว่าเนี่ยเขาทำอย่างนี้1 2 3 4เนี่ยมันอาจจะนำไปสู่รอบที่ 3 ซึ่งรอบที่3เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงมาก แต่จุดประสงค์ของเขาถ้าเขาทำรอบที่3รอบที่3เนี่ยเขาจะเปิดมาเพื่ออะไรผมถามท่านนิดนึง ก็เพื่อที่จะเอาเราเข้าสู่โต๊ะเจรจาที่เรียกว่า JBC เป็นระดับรัฐมนตรีต่างประเทศ เพื่อเปิดลบเพื่อที่จะให้เราเจรจาถูกเพราะมันมีหนทางเดียวไงตามข้อตกลงใน MOU 43แต่ก่อนหน้านี้เขาก็คุยกันที่ฟิลิปปินส์ก็มีการไม่นั้นมันคุยแบบไม่เป็นทางการไงแต่ถ้าประชุม JBC เนี่ยมันสามารถคุยกันได้ทุกอย่างมันเป็นทวิภาคี 100% ตกลงเงื่อนไขกันได้ตรงนั้นถูกต้องแล้วถ้ามันไม่พอใจมันก็จะละเมิดเราก็จะมาทวงคือคุณเซนมันรู้ว่ามันมีสนามนี้ให้มันเล่นคุณเข้าใจไหมแล้วตอนนี้เป็นสนามเดียวถูกเหลือสนามเดียวแล้วเพราะ IMU 44ก็ไปแล้วเรียบร้อยใช้อันครอส IMU 43เนี่ยคุณรู้ว่าทุกข้อเลยอ้างอิงแผนที่มาตรา1 ต่อ 200,000แต่เรายึด1 ต่อ 50,000ก็นี่ไงมันถึงมีเส้นฟ้าเส้นแดงนี่ไงที่ไอจังหวัดสระแก้วเราที่มันลุกล้ำอธิปไตยเราเนี่ยมันเกี่ยวกันเรื่องการที่มัน MU 43มันถึงกอดแน่นไงไอคุณเซนไงคุณมาเน็ตอ่ะเพราะฉะนั้นท่านพลเอกรังสีมองว่าเขายังไงก็ต้องพยายามดึงเราเข้ามาเพื่อที่จะเจรจาใช่เพราะนั้นมันต้องสร้างสถานการณ์ให้เกิดการปะทะให้ได้ มันถึงทำกับเราแบบนี้ไงฮะแต่ถ้าปะทะถ้าสมมติเกิดจริงๆนะที่ท่านบอกปะทะปุ๊บแล้วท่านบอกรอบที่3นี่ประเทศไทยเราต้องจัดการอย่างเบ็ดเสร็จก็บอกไงว่ามันกะใช้การปะทะเนี่ยเพื่อดึงเราเข้าสู่ JBC แต่เราเนี่ยให้โอกาสการปะทะเนี่ยเราจะล่อมันให้แหลกเลยรอบเนี้ยก่อนที่จะเจรจาใช่เพราะว่าถ้าคุณบังคับสนามรบได้คุณได้เปรียบในสนามรบคุณจะได้เปรียบในบนโต๊ะเจรจาแทนที่มันจะมาบังคับเวลาเปิดด่านมาจะขอร้องให้เราคืนภูมิทัศน์สำคัญให้เรายึดมันคุณเข้าใจปะแล้วทำความเสียหายให้มันอย่างหนักผมบอกไงรอบนี้นะถ้ามันยังเอาโดรนมาปล่อยบนตึกของไอ้ลีกกไอ้ก๊กไอ้ลียงพัดตรงที่อยู่ตรงปล่อยเป็ดผมไปดูมาแล้วตึกนั่งหน้ายิงที่สุดใหญ่เบ้อเร่อเลยคุณล่อมาทั้งตึกเลยรอบนี้พอผมดูแล้วรถถังยิงได้สบายยิงตัดตึกเนี่ยผมเชื่อไม่เกิน5 นัดล่วงมาทั้งตึกแล้วมันจะเป็นภาพที่สวยงามมากมันใช้ตึกนั้นในการบัญชาการอย่างนี้บัญชาการด้วยปล่อยโดนด้วยเพราะนั้นเราปล่อยมันไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าเราปล่อยมันเนี่ยคุณเข้าใจไหมมันก็จะเล่นกับเราแบบนี้คือวันนี้ที่กัมพูชามันไม่กลัวเราเพราะมันรู้ว่าเราเนี่ยชอบไอ้ลบอะไรยิงแบบสัดส่วนอะไรบ้าบอเขาแตกอะไรตามสัดส่วนสมมติเขาทำตามสัดส่วนใช่ไหมพอทำมาแบบนี้เราก็จะทำแค่นี้ทำมาแบบนี้เราตอบโต้แค่นี้ผมเรียนเลยในร้อยมาผมเลยลงจบเรียนเสนาธิการทหารบกมานะผมรับราชการมาผมเพิ่งเคยได้ยินในชีวิตผมเนี่ยไอ้ตอนสงครามเขมรเนี่ยว่าให้ยิงแบบไปตอบโต้แบบเป็นสัดส่วนตอบโต้อย่างมีสัดส่วนมึงเอาตำราจากไหนมาวะผมเห็นไอ้เจ้าตำรับที่เราเอามาจากสหรัฐเนี่ยผมเห็นมันไม่เห็นยิงแบบสัดส่วนคุณว่าสหรัฐยิงอิหร่านมันมีสัดส่วนไหมมันยิงเขาอย่างเดียวเลยอ่ะจริงครับป่ะนี่สัดส่วนเกินไงเกินส่วนยิงเกินส่วนน่าคิดเพราะนั้นคำพูดเนี่ยผมขอร้องเลยเลิกพูดได้แล้วไอ้ตอบโต้แบบมีสัดส่วนคือถ้ามันยิงเราเข้ามาแล้วพี่น้องประชาชนเดือดบาดเจ็บเนี่ยก็ล่อมันกลับไป10 เท่าโอเคแต่คราวนี้มันก็ต้องหาเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่กรุงเทพไทยนะมันก็ต้องหาสมดุลให้เจอว่าถ้าเขาตอบโต้เขาทำมาแบบนี้เราตอบโต้เนี่ยเราต้องอธิบายให้กับนานาชาติได้ด้วยไหมไม่เอานี้ดีกว่าพูดคุณทีมกับผมมีเรื่องกันเนี่ย
มีมาว่าอ้าวทีมต่อยผมมาหมัดหนึ่ง ปุ้ง อ้าวไอ้รังสีต่อยกลับไปหมัดหนึ่งมีอ่ะ อันนี้ตามสัดส่วน มันก็เป็นชุดทั้งนั้นนะเข้าไปทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งเท้าถูก แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถูกต้อง ใคร ยังไงคุณก็โดนปรับเท่ากันน่ะทะเลาะวิวาท คุณเทพไทยมอง คือผมว่าเอางี้คือเรากับกัมพูชาเนี่ยนะคือพูดแล้วมันก็น่ารำคาญแล้วเราก็เสียเวลาแล้วพวกสื่อโซเชียลก็เสียเวลากับมาการปั่นกันมากเหลือเกินนะเอาเวลาไปปั่นอย่างอื่นดีกว่าเนาะอย่ามาปั่นโซเชียล ไปปั่นผลไม้อย่างงี้ ปั่นผลไม้ปั่นผ้าให้มันแห้งหรืออะไรเงี้ยนะดีกว่าคือเอางี้ถ้าหากว่าต่อกัมพูชานะท่าทีของผมต่อกัมพูชานะ3 ขั้นตอนนะบันได3 ขั้นนะคือ1ถ้าภูชาแหลมมาแบบพลเอกรังสีว่านะครับ ซ่ามานะคิดจะเอาคืนที่ดินที่เรายึดไป 28 จุดนะครับ ตอบโต้อย่างสาสม ครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะที่โดนัลด์ทรัมป์มาเสือกเนี่ยไม่มีเวลามาเสือกเราแล้วใช่ไหมเพราะมันยุ่งในเรื่องของมันอยู่แล้ว แค่เรื่องของเขาเองก็ปวดหัวแล้วตอนนี้ แค่ตัวเองมันก็จะตายอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปราบซัดคืนไปให้มันเด็ดขาด เห็นด้วยกับตรงนี้ว่า ถ้ามีขึ้นมานะ ถ้ามีขึ้นมาเราต้อง แต่ว่า ให้ ผมเชื่อว่าไม่มีถ้ามีขึ้นมาบันได3 ขั้นของผมนะ2เอาถ้ามันลุกคืบกันนะมันก็ต้องทำแบบอเมริกาเราลัทธิเอาอย่างแบบอเมริกาเนี่ยสังหารอิหร่าน 40 คนผู้นำของเราก็ตูมเข้าไปทำไข่ร่วงสักลูก2 ลูกแถวบ้านฮุนเซนก็เรียบร้อยคือพอฮุนเซนเป็นลมฮุนเซนเบาหวานขึ้นตาช็อกน้ำตาลตายหรือโดนไข่ตายเนี่ยนะทุกอย่างมันก็จบนะในกัมพูชาเนี่ยมันจะไม่เป็นเสี้ยนหนามประเทศไทยเลยนะผมจะบอกให้ไอ้ระบบฮุนเซนมันอยู่มา40 ปีมันซ่าไงไอ้ระบบสามรังสีระบบเตียบันขึ้นมาเนี่ยคุยง่ายไม่ยากอันนี้เนี่ยต้องทำ2นะ3เอาถ้าหาก1 2ทำไม่ได้นะกลางปีนี้มันเลือกตั้งรัฐบาลไทยฝ่ายความมั่นคงไทยต้องเดินแผนใต้ดินโค่นล้มระบบฮุนเซนให้ได้ไงเพราะเราไม่ใช่ว่าเราไม่เคยสนับสนุนเราไม่เคยไปแทรกแซงนะในกัมพูชาเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับในยุคเสมิงขามฝ่ายเราก็เข้าไปยุ่งอยู่ในยุคพลเอกชวลิตเราก็เข้าไปยุ่งอยู่เอาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์กันแล้วกันตั้งสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็ไปตั้งให้มันตั้งประเทศใหม่เราเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจารย์จากจุฬาผมรู้จักด้วยไปเขียนรัฐธรรมนูญให้เพราะฉะนั้นเนี่ยล้มแทรกแซงเลือกตั้งครั้งหน้าให้ฮุนเซนแพ้มันจะได้จบมันจะได้หมดระบอบฮุนเซนไงแต่คุณเทพไทยพูดน่าสนใจนะครับอันนี้คือหลักการเป็นอย่างนี้ว่าในมุมมองของเทพไทยว่ามันสามารถที่จบแล้วมันสามารถจบได้เราทำบันได3 ขั้นแต่เอาเข้าจริงๆท่านพลเอกรังสีฮุนเซนท่านฮุนเซนกว่าจะมาวันนี้ได้เนี่ยเขาไม่ใช่ใช้เวลา3 เดือน 4 เดือน 4 ปีไม่ใช่นะเขามา30-40 ปีนะมันอย่างรากลึกไปหมดเลยนะฮะเราสามารถที่จะกำจัดได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะเครือข่ายเขาก็ยังมีอยู่เต็มประเทศนะเอาแบบนี้คุณว่าฮุนเซนมันบริหารบ้านเมืองเนี่ยคุณว่าเอาให้ขี้ข้ามันก็คงไม่พอใจ เพราะมันพังพินาศหมดทั้งประเทศคุณทีมคุณคิดดูว่า GDP มันจากปีละ1 ล้านล้านเขาคาดว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณแค่5 แสนล้านหายไป 50% ครึ่งหนึ่งถูกต้องผมถามว่ามันจะอยู่ยังไงเพราะไอ้ที่หายครึ่งหนึ่งหายในส่วนของสแกมเมอร์เพราะเงินสแกมเมอร์เนี่ยมันกระตุ้นมันเป็นสัดส่วน GDP 60%นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้แก๊งสแกมเมอร์กลับเข้ามาปฏิบัติการได้ถูกต้องไหมก็คือการเปิดด่านไงเพราะฉะนั้นจุดเป้าหมายสูงสุดของฮุนเซนก็คือต้องการเปิดด่านใช่ไหมก็แน่นอนมันนอนละเมอทุกวันนี้รับรองว่าเปิดด่านจนไอ้ฮุนลานีต้องปลุกบอกท่านพี่เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยพูดเปิดด่านทั้งคืนคุณเข้าใจไหมเพราะมันมีทางเดียวที่มันจะรอดทางอื่นไม่มีคุณคิดดูเลยวัตถุดิบก็เข้าไม่ได้พลังงานก็เข้าไม่ได้ภาคแรงงานก็เข้าไม่ได้นักท่องเที่ยวเข้าไม่ได้โดยเพราะเราตัดเน็ตมันเนี่ยสแกมเมอร์ทำงานไม่ได้แม้ว่ามันจะเล็ดลอดบางส่วนแต่มันเหลืออยู่น้อยมากถูกต้องแม้ว่าน้ำมันของเราจะไปมันจะขนเรือไปก็น้อยมากน้อยถูกฮะเพราะให้มันเป็นคาราวานเนี่ยคุณคิดดูเลยมันไป200-300 คันรถที่เราดักมันที่ช่องแม็กตอนนั้นน่ะยังแค่ไม่กี่หมื่นลิตรเลยนั่นหมายความว่าถ้าสมมติยืนพื้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆกดดันเข้าไปเรื่อยๆระบบฮุนเซนจะล่มสลายใช่ไหมถูกต้องไงมันถึงต้องรีบเร่งปะทะกับเราให้ได้ไงที่มันเพิ่มเติมกำลังเอารถถังเก่าๆลากเข้ามาปืนใหญ่
มันต้องการคือรวบรวมพละกำลังขั้นสุดท้าย แล้วผมเชื่อว่ามันหมดมือนะมันต้องเอานักโทษมาล่อเป้าแล้วไง โอเค ถ้าอย่างนี้ไปต่อกันที่ประเด็นที่กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะครับทั้งสองท่านครับกับคุณผู้ชมด้วยนะครับคือเมื่อวานนี้มีรายงานนะฮะว่ามีเสียงปืนเล็กดังขึ้นจำนวน 5 นัดนะฮะเวลาประมาณสัก 14:20 นาทีแถวหลักเขตที่ 18 อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์โดยดังมาจากทิศใต้นะฮะระยะทางประมาณสัก 600 เมตร ซึ่งอยู่ในพื้นที่การควบคุมของฝ่ายกัมพูชา โดยวันนี้นะครับกองกำลังสุรนารีก็ได้แจ้งเตือนและประท้วงฝ่ายกัมพูชาถึงการกระทำนี้แล้วนะครับมีโพสต์แถลงการแบบนี้นี่เป็นแถลงการของทบบอกว่าเหตุเสียงปืน 5 นัดชายแดนสุรินทร์ชี้กัมพูชาเจตนาก่อกวนขัดถ้อยแถลงร่วมด้านกองกำลังสุรนารีย้ำหน่วยในพื้นที่ยึดกฎการใช้กำลังพร้อมรับสถานการณ์ท่านพลเอกรังสีก่อกวนแบบนี้นี่คือก่อกวนเพื่อเช็คอะไรบางอย่างหรือเปล่าเขาเรียกว่าเช็คแนวหรือก่อกวนเพื่อที่จะให้เราสติหลุดและสุดท้ายคือแบบนี้เวลามันพวกเนี้ยมันเช็คแนวเนี่ยมันจะเช็คแนวว่ามันยิงไปแล้วมีสวนกลับไหมซึ่งทบเรารู้เราไม่สวนไงแต่ว่าวันนี้ผมมั่นใจว่ากองทัพบกเรืออากาศเราเตรียมแผนชุดใหญ่ไว้แล้วและผมมั่นใจว่ารอบนี้ลุกออกนอกประเทศแน่แต่เขาจะทำไงก็ต้องปล่อยเขาดูเขาโอเคเพราะว่าบทเรียนเรา2 รอบเราเห็นอยู่แล้วนะว่าถ้าเราตั้งรับในประเทศประชาชนอพยพ 3-4 แสนนะช้างม้าวัวควายล้มตายนะรถลาบ้านช่องพังพินาศหมดแล้วก็วันนี้คนที่เขาเสียหายก็ยังตามทวงค่าชดใช้อยู่เลยที่จะไปชดใช้กับใครครับนะเอาเงินที่ไหนชดใช้มันก็ต้องเอาเงินไอ้ฮุนเซนเนี่ยแหละชดใช้ครับอย่างนี้นะฮะล่าสุดนะฮะพลโทมาลีสัวเจียตามาแล้วโฆษกกระทรวงกลาโหมเนี่ยผมถามคุณเทพไทยแน่นอนโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาโพสต์ลงในเพจกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาแบบโพสต์ทางการเลยนะข่าวเท็จบอกว่ากองทัพบกที่ออกมาโพสต์บอกว่าฝั่งกัมพูชาเป็นฝ่ายยิงปืน 5 นัดเนี่ยอันนี้เป็นข่าวปลอมนะเราไม่ได้ยิงเฟกนิวส์คุณเทพไทยคิดยังไงก่อนที่จะฟังคุณเทพไทยขอบคุณคุณ GP 9434ส่งกำลังใจให้คุณเทพไทยขอบคุณที่มอบเสียงหัวเราะและพลังบวกให้คนดูเสมอบางช่วงชีวิตคนเราก็มีเรื่องเครียดมากพอแล้วขอให้มีพลังใจดีๆและสร้างความสุขให้คนดูต่อไปนะคะขอบคุณมากโดเนทมาให้รายการด้วยนะครับ20 ออสเตรเลียนดอลลาร์ขอบคุณมากครับคุณเทพไทยขอบคุณแล้วก็ขอบคุณเพราะหลักของผมเนี่ยคือเราพูดเรื่องการเมืองครับและมันเครียดถ้าเราไม่พูดให้มันคลายเครียดเนี่ยเดี๋ยวเส้นโลหิตจะแตกตายมันจะเป็นปัญหาแล้วยิ่งคุยกับฮุนเซนอย่างเงี้ยมันเครียดอยู่แล้วก็ต้องทำเรื่องเครียดให้มันไม่เครียดคราวนี้ไอ้มาลีสุจตาเนี่ย2 เรื่องเรื่องแรกคือท่าทีของไอ้กัมพูชาเนี่ยนะต่อเวลามันยิงปืนมาปั้งแบบนี้นะแล้วเราก็ประท้วงแล้วเราออกแถลงการว่ามันมีการยิงยั่วยุอะไรเนี่ยนะอันดับแรกมาลีสุจตาก็จะบอกว่าเป็นข่าวเท็จเฟกนิวไม่จริง2ถ้าหากว่าจับได้ไล่ทันมีหลักฐานชัดก็บอกว่าทหารเสียวินัยทหารเสียวินัยคือเมาเหล้าขาวเมาเหล้าขาวฝ่ายเขาไงฝ่ายเขาไงเมาเหล้าขาวเสียวินัยทำปืนลั่นอะไรอย่างเงี้ย2 เรื่องเนี้ยก็วนอยู่อย่างเงี้ยอย่างนี้แหละมันน่ารำคาญเหมือนกับกรวดในรองเท้าจริงๆนะไอ้กัมพูชาเนี่ยผมจะบอกให้นะถ้าเขาอ้างว่าทหารเสียวินัยมันเป็นอย่างนั้นจริงได้หรือเปล่าล่ะทหารเสียวินัยยิงก็เตือนไงมันกองทหารเสียวินัยแล้วเราก็บอกว่าเขาได้เตือนแล้วคือมันก็เป็นไปได้นะทหารมันคุณเห็นไหมทหารมันเนี่ยเสพติดโซเชียลมันเพิ่งเห็นไงเพิ่งมีโซเชียลในประเทศมันเพิ่งมีโซเชียลคุณโซเชียลเหมือนกับเด็กบ้านเราเด็กๆเขาเรียกอะไรนะเหมือนกันนะเหมือนเด็กเขาเรียกเด็กๆอันนี้เหมือนกันคุณดูโซเชียลโซเชียลโทรศัพท์มือถือเด็กบ้านเราเด็กวัยรุ่นบ้านเขาทหารเขาเนี่ยมันโซเชียลคุณดูดิไปตรวจลาดตระเวนไหนก็โพสโซเชียลโพสอย่างเงี้ยไอ้แบบนี้เพื่อนยิงตายเลยมันเช็คตำแหน่งได้ไงพิกัดได้มีอยู่ตรงไหนนี่คุณพูดถึงโซเชียลนะท่านพลเอกรังสีกับคุณเทพไทยพูดถึงโซเชียลอินฟลูใช่ไหมมันอินฟลูโซเชียลของกัมพูชาเขาพูดถึงคุณ2 คนด้วยนะทำไมมันรักผมมากขนาดนั้นเจ้าเหรอเราจะไม่เอ่ยว่าใครอะไรยังไงแต่ฟังเขาหน่อยไหมว่าเขาพูดอะไรเขาเอ่ยถึงท่านรังสีด้วยนะมาอับสะอาดนะลูกเอ้ยจริงๆนะกูก็เป็นคนสุภาพนะ
แต่กูก็สุภาพกับคนที่สุภาพกับกูด้วยนะแล้วก็เคารพกับคนที่ไม่ตอแหลแต่ยังไอเรวัตกับไอรังสีเนี่ยอันนี้โคตรตอแหลเลยนะกูก็คงแบบให้ความเคารพอะไรมึงไม่ได้หรอกมึงก็อีกตัวหนึ่งนะไอเทพไทยมั่วในใจกูก็พอที่จะรู้ประวัติมึงคร่าวๆแหละนะมึงก็เป็นสสหลายสมัยนะของประชาธิปัตย์เขาก็กูมาอธิบายให้เข้าใจแล้วกันนะเพื่อแบบมึงแบบไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยจากประเทศกูเนี่ยเพื่อจะเอาไปเป็นประโยชน์นะทุกวันนี้นะสินค้าที่เป็นของไทยนะไอ้ที่ไม่ได้เข้ามาเนี่ยคือจะมีสินค้าของกัมพูชาเนี่ยเข้าไปทดแทนนะตอนนี้คือคนกัมพูชานี่เขาซีเรียสมากกับสินค้าไทยเนี่ยโอ้โหคือถึงขั้นแบบขยะแขยงเลยแหละเอาไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวก่อนนะท่านพาดพิงถึงท่านพลเอกรังสีบ้างนะพาดพิงว่ายังไงนะพูดพาดพิงว่ายังไงแรงว่าผมมีว่าพลเอกรังสีตอแหลโอ้ยจริงอะแล้วมันว่าผมอีกแต่ว่าพลเอกรังสีแรงกว่าผมแต่ที่พลเอกรังสีจริงๆไม่ต้องไปให้ความสำคัญอะไรมากนะฮะแต่ว่าแต่ในฐานะที่เขาพูดเขาบอกว่าท่านตอแหลงี้มันผมว่ามันแรงท่านจะไม่เป็นไรหรอกแสดงว่าผมดังข้ามประเทศแล้วเข้าเป้าแล้วแสดงว่าต่อไปอาจจะมีคนจ้างผมเป็นพรีเซนเตอร์แหละเพราะว่าผมโฆษณาแล้วได้ถึงกัมพูชาด้วยเห็นไหมใช่เพราะกัมพูชามันไม่มีหรอกมันก็ต้องดูดสัญญาณจากเราไปแล้วมันมาว่าสินค้าไทยด้วยนะสินค้าไทยสินค้าไทยมันบอกสินค้าไทยขยงขยะแขยงสินค้าไทยปล่อยบักบอยมึงไปดูก่อนนั่นไม่ต้องเอ่ยชื่อมันชื่อไปช่างมันไม่สนอยู่แล้วเมื่อไอ้บักบอยมึงไปดูที่ครัวฮุนเซนนะที่ฮุนเซนถ่ายรูปมาวันก่อนนะกับบุญรานีอ่ะมาม่าไทยแม่งตั้งกองอยู่ประเนินเตือนทึกอยู่บ้านครัวฮุนเซนน่ะแล้วฮุนเซนมากินกระป๋องไทยอยู่อ่ะมึงไปดูดิน้ำปลาก็ใช้นี่แหละทิพรสนี่แหละฮุนเซนและมึงบอกว่าขยะแขยงสินค้าไทยแล้วลูกพี่มึงอ่ะนายกมึงอ่ะสินค้าไทยเต็มบ้านไม่ปลอกหมอนนี่ซื้อจากเมืองไทยโอ้จริงอ่ะผมรู้ดิแบบสีชมพูวันก่อนที่โชว์อยู่อ่ะเขาซื้อจากเมืองไทยผมเห็นที่สำเพ็งไงสีเนี้ยที่นอนที่เขาโชว์ที่โชว์ว่าทักษิณไปนอนไงก็สีชมพูก็ซื้อที่สำเพ็งผมเห็นอยู่โถเช้าชุยจริงว่ะเดี๋ยวก่อนท่านรังสีกัมพูชานี่คือเขาใช้ของไทยเยอะเอาแบบนี้มันก็พูดเนี่ยมันก็ตอแหลกับผมอีกเพราะอะไรก็พ่อมันไอ้ฮุนเซนนะไก่ฮุนมานเนี่ยขอให้เราเปิดด่านอยู่เนี่ยแล้วมันบอกมันไม่สนใจสินค้าไทยขยงแล้วมึงจะเปิดด่านทำหอกอะไรใช่ไหมผมถามมันนะไอ้คนพูดเนี่ยว่าแล้วไอ้ฮุนเซนมันจะขอเปิดด่านทำไมไหนมึงบอกมึงท้ากูว่าให้ปิดด่าน500 ปีนะก็เนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวเลยที่ผมเชื่อฮุนเซนนะแล้วผมอยากให้นายกหนูทำตามที่ฮุนเซนมันพูดปิดด่านมาไป500 ปีเพราะตอนนี้เราเพิ่งปิดได้ประมาณ8 เดือน 9 เดือนก็ยังเหลืออีก499 ปี 2 เดือนปิดพออายุฮุนเซนพอมั้งไม่ถึง500 ปีมั้งให้พออายุฮุนเซนชั่วอายุฮุนเซนพอใช่ไหมก็มันพูดขัดกันไงมันบอกว่ามันไม่สนใจสินค้าไทยแล้วมึงจะให้เปิดด่านน้ำหอกอะไรใช่ไหมก็พ่อมันก็เป็นคนพูดเองว่าให้จะประชุม JBC อยู่เนี่ยชัดเจนแค่นั้นเลยถูกต้องไหมฮะโอเคก็คือในกัมพูชานี่พูดก็พูดเนี่ยนะบักบอยเนี่ยก็พูดเพื่อสร้างกระแสแค่นั้นแหละชีวิตในกัมพูชามันลำบากมากตกงานมากสินค้าการเมนต์ต่างๆเมื่อก่อนเนี่ยคุณก็เห็นนี่รีวายอะไรถ้าคุณไปต่างประเทศก็เมกอินแคมพูเดียตั้งเยอะแยะตอนนี้ไม่มีใครไปจ้างไม่มีใครทำตกงานเยอะแล้วคุณดูดิยอมตายดาบหน้าคุณดูแถวชายแดนตราดหนีเข้ามาทำงานในเมืองไทยโอ้โหขอให้ได้มีงานทำขอให้มีกินก็พอแล้วไงคือวันก่อนก็บอกว่าหลวมตัวไปไงพระอุนเซนพูดไงว่ามาที่นี่มีงานทำแน่นอนมีข้าวกินอยู่ใช่ไหมล่ะไม่ต้องกลัวแล้วถ้าไม่มาก็จะยึดที่ดินคนก็หลงคารมมุนเซนพอไปถึงปั๊บข้าวที่มันให้5 กิโลก็กินมือเดียวหมด2 มื้อหมดมันก็ลำบากอดอยากมันก็อยากจะกลับเมืองไทยแล้วมันจะไม่ตายได้ไงเอาดีๆนะผมว่าฝ่ายความมั่นคงไทยนะรอบนี้เนี่ยทำไม่ดีนะยุ่ยดีวางแผนให้ดีนะเดินใต้ดินให้ดีเนี่ยผมว่าระบอบบุญเซนเจ๊งได้พอระบอบบุญเซนล้มสลายก็จบแล้วก็นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวไอ้คนอื่นมาเป็นมันก็นิสัยมันเหมือนกันอีกเปล่าคือไม่เป็นไรคนอื่นมาเป็นมันใหม่ไง
ฮุนเซนมัน42 ปีเนี่ยมันรากมันลึกไงไอ้พวกนี้มาใหม่มันแค่ถั่วงอกไงหยิบทิ้งก็ได้นี่เวลามันซ่าขึ้นมาใช่ไหมล่ะ แต่ประเด็นหนึ่งที่คุณเทพไทยพูดแล้วน่าสนใจท่านบุญเรืองศรีไม่แน่ใจว่าท่านมีข้อมูลอะไรหรือเปล่านะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดท่านปารัตน์โฆษกกองทัพเรือเนี่ยเคยพูดถึงกรณีของชาวกัมพูชาบางส่วนนะฮะพยายามลักลอบหนีกลับเข้ามาในเมืองไทยตามช่องทางธรรมชาติต่างๆ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นั่นหมายความว่ามันเป็นภาพสะท้อนว่ากัมพูชาเนี่ยน่าจะไม่ไหวแล้วเศรษฐกิจเลยต้องหนีเข้ามาในประเทศไทยคราวนี้ท่านอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้เพราะว่ารัฐบาลกับประชาชนของเขาเนี่ยมันต้องแยกกันนะรัฐบาลคือตอนนี้ที่เรามีปัญหาคือมีปัญหากับรัฐบาลเขาและอินฟูบางส่วนเท่านั้นนะฮะแต่ประชาชนคนทั่วไปก็จริงๆเราไม่อยากจะให้มันเกิดความเกลียดชังกันนะแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะไม่คือมันเป็นไปในแบบนี้ถ้าเราให้แรงงานกัมพูชากลับมาเหมือนเดิมคุณรู้ว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ยส่งเงินกลับบ้านเนี่ยปีเป็นแสนล้านนะนี่คือเงินบาทนะคุณส่งกลับไปแสนล้านมันเกิดการบริโภคในกัมพูชาไอ้ฮุนเซนมันก็ฟื้นแล้วฟื้นเสร็จแล้วมันก็ซื้ออาวุธมายิงหาเราประเด็นคืออยู่ตรงนี้ที่เราปิดด่านที่เราปิดด่านมันอยู่ตรงนี้เพราะนั้นไอ้คนกัมพูชาทั้งหมดน่ะคุณน่ะจะต้องไปล้มไอ้ฮุนเซนเพื่อให้มันจบไปเพราะถ้าไอ้ฮุนเซนอยู่อันนี้ไทยไม่มีทางเปิดด่านแสดงว่าประชาชนของเขาเองต้องตาสว่างต้องตื่นเอาแน่นอนคุณต้องไปลุยคุณได้ผู้นำเผด็จการบ้าเลือดขนาดนี้ผมว่ามันยิ่งกว่าอีดีอามินอีกนะอีดีอามินที่มันชอบกินเนื้อคนสดๆอ่ะคนที่มันเกลียดอ่ะฆ่าตายแล้วก็เอาเนื้อไปทำสเต็กอ่ะแต่ฮุนเซนนี่มันกินไม่ใช่เฉพาะเนื้อสูบเลือดสูบเนื้อสูบทุกอย่างในกัมพูชานะคุณคิดดูนะคุณเป็นกัมพูชาคุณอายไหมประเทศมันเป็นสแกมโบเดียหลอกคนเข้าไปทั้งโลกอ่ะถูกไหมครับแล้วประเทศมันเองเข้าข่ายคืออะไรฮะค้ามนุษย์แล้วความโหดเหี้ยมของมันคุณเห็นไหมว่ามันสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างแล้วคุณคิดว่าคนเป็นผู้นำแบบนี้ไหวอ่ะพูดโกหกมันกลายเป็นตัวตลกโจ๊กเกอร์ในเวทีโลกอ่ะเพราะฉะนั้นประชาชนของเขาเองต้องตื่นได้แล้วมันจะให้เรารับผิดชอบประชาชนมันได้ยังไงหรืออย่างที่ไอ้รัฐมนตรีมันมาหน้าด้านบอกว่าเฮ้ยไทยไปตัดค่าศึกไอ้ค่าทุนการศึกษา800 ล้านแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะประเทศมึงคนของมึงก็ต้องดูแลเองถูกไหมครับมันจะมาโยนอะไรก็มันชอบเป็นคนแบบนี้เพราะฉะนั้นประชาชนเองนะฮะผมเชื่อว่าสื่อสารไปนะแม้แต่อินฟลูดังๆที่พาดพิงถึงทั้งสองท่านเนี่ยฟังเอาแล้วคุณไปดูเองใช่ไหมครับมันถึงเวลาที่คุณจะต้องตาสว่างและเห็นแล้วเราไม่ได้ใส่ความคุณไปดูว่าการเป็นอยู่ของคุณเป็นยังไงแล้วการเป็นอยู่ของฮุนเซนของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้านใหญ่โตขนาดนั้นเนี่ยคุณเทพไทยเคยไปป่ะบ้านนี้ไม่เคยไปเนาะไม่เคยแต่นั่นจะไปสักครั้งหนึ่งเนี่ยนั่นแหละครับก็ไปดูเอาว่าการเป็นอยู่ชีวิตการเป็นอยู่ของคุณเป็นอย่างนั้นดีจริงๆหรือเปล่าถึงเวลาอาจจะต้องตาสว่างเนี่ยเขากินเนี่ยเห็นไหมกินมาม่าเนี่ยเห็นไหมล่ะได้เห็นไหมมาม่าใช่ไหมเห็นไอ้บักบอยบอกขยะขยงสินค้าไทยพ่อมึงซดอยู่นั่นน่ะกระดกด้วยเห็นไหมล่ะกระดกกระดกแก้วด้วยกระดกคัพด้วยอร่อยไงคือผมเนี่ยอยากจะให้ผู้นำมันศึกษาในปานโมเดลกับฮุนเซนหน่อยใช่ไหมจัดการแล้วก็นี่ผมนี่ทำท่าใจเห็นว่าผมไม่ได้เป็นคนฮาร์ดคอร์นะคุณครับผมเนี่ยผมเป็นคนฝ่ายซอฟต์นะครับแต่ว่าพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะแล้วเรามีปัญหาเรื่องแรงงานเรื่องอะไรการลงทุนเนี่ยนะครับผมเนี่ยสนับสนุนแนวความคิดของนักวิชาการกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าให้ไปรื้อสัญญาไอ้ปฏิกรณ์สงคราม3 จังหวัด3 เมืองเสียมราชพระตะบองศรีโสพลเนี่ยเอากลับมาเป็นของไทยคือตอนนั้นเราไม่รู้เนี่ยตอนนั้นเขาทำสัญญาให้กับฝรั่งเศสไปไงไอ้ตอนสงครามโลกครั้งที่2ไงยึดออกไปเมื่อเร็วๆนี้นะไอ้ดินแดน3 จังหวัดนี้นะพระตะบองศรีโสพลเสียมราชนี่มีสสนะผมอยู่ประชาธิปัตย์เนี่ยสสรุ่นพี่ผมนะเจาวลิตอภัยวงศ์อะไรเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับนายควงอภัยวงศ์เนี่ยก็ต้นอยู่ที่พระตะบองศรีโสพลนะครับก็ไปรื้ออยู่ที่ว่ามันเราเสียเปรียบตรงไหนเรากลับมาคืนเป็นของไทยได้ไหมครับนะแล้วก็เหมือนกับไอ้เขาพระวิหารเนี่ยครับที่มันยึดมันฟ้องศาลโลกเอาคืนไปเราก็ไปดูสัญญาว่ามีสนธิสัญญาภาษาฝรั่งเศสที่เขียนแล้วมาเราเปรียบเราไปฟ้องได้ไหมแล้วเอาคืนมาพอคืนมาเนี่ยเราก็เอาตรงนี้ทำนิคมอุตสาหกรรมไปเลยแล้วก็เอาแรงงานมันใช้แรงงานมันเราก็ได้พื้นดินคืนมาคือไหนๆมันจะรุกเอา28 จุดแล้วเราเอา3 จังหวัดแม่งเลยดีไหมไหนๆก็เอามากกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอุนเซนยึดเสียเลยอย่างนี้นะฮะที่กาบเชิงสุรินทร์ยิง5 นัด
แต่เขาปฏิเสธบอกว่าเป็นเฟกนิวส์นะครับ อันนี้ก็เป็นความพยายามในการก่อกวนเราแหละถูกต้องไหมครับและอาจจะนำมาสู่รอบที่ 3 ในอนาคตหรือเปล่าก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะเป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งนะฮะท่านพลเอกรังสีก็คือฮุนเซนสั่งทหารรุกประชิดตาเมืองทมมีรายงานข่าวบอกว่าทหารกัมพูชาได้เข้ามาสร้างฐานทัพบังเกอร์ที่แข็งแรงและยังมีสแลนพรางตาขยับเข้ามาประชิดแนวรั้วฝั่งไทยใกล้กับบริเวณปราสาทตาเมืองทมอยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะฮะโดยอยู่ห่างจากไทยในระยะประชิดเพียง20 เมตรเท่านั้นเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับนี่คือฝั่งประเทศกัมพูชานะครับที่ปราสาทตาเมืองทมนะครับตอนนี้เขาอยู่ห่างเราประมาณ20 กว่าเมตรนะครับฐานเขานี่อ้อมเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยเยอะมากนะครับมีฐานมีบังเกอร์ที่แข็งแรงนะครับเอาสแลนมาบังไว้นะครับเต็มไปหมดอยู่ใกล้ๆกันเองนะครับในตรงนี้นะครับก็เราอยู่สูงกว่านะครับเราอยู่สูงกว่าประชิดมาแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญทางทหารเปิดเผยบอกว่ากรณีนี้สร้างความอึดอัดให้กับทหารไทยในพื้นที่อย่างแน่นอนเพราะแม้อยากจะผลักดันให้กองทัพกัมพูชาถอยออกไปแต่ในทางปฏิบัติไม่สามารถทำได้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีคำสั่งยิงหรือคำสั่งรุกคืบจากผู้บังคับบัญชาเบื้องบนลงมาท่านรังสีครับแบบนี้ทหารไทยทำอะไรได้บ้างฮะก็คือต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอมันอยู่ใกล้มากเลยนะ20 เมตรแบบนี้ใกล้มากเลยนะครับแล้วถ้าเกิดวันไหนทหารกัมพูชานึกอยากปะทะขึ้นมาล่ะพี่เทพไทยนึกออกไหมฮะทหารไทยในพื้นที่นี่มันตกที่นั่งลำบากแล้วท่านพลเอกรังสีแนะนำไงดีครับตอนนี้ไม่คือแบบนี้วันนี้เนี่ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันโหดมากมันรู้อยู่แล้วกองทัพมันสู้เราไม่ได้นะมันก็พยายามที่จะทำให้มันบรรลุผลสำเร็จของมันนะคือมันต้องดึงเราเข้าสู่โต๊ะเจรจาให้ได้โดยที่มันไม่สนใจนะว่าทหารมันจะบาดเจ็บล้มตายยังไงอาวุธก็สู้ไม่ได้อะไรก็สู้ไม่ได้นะเพราะว่ามันโหดแต่ว่าเราเองเนี่ยที่ผมบอกสัญญาณเมื่อไหร่ที่มันใช้อาวุธใหญ่เมื่อไหร่ต้องจัดการเด็ดขาดรอบนี้คือต้องเบ็ดเสร็จแล้วรอบนี้คือเรามาเสียเวลามันเยอะแล้วแต่จุดนี้คือเราก็ต้องตรึงกำลังและเฝ้าระวังมันไม่น่ากลัวหรอกครับตัวนี้ไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่ามันใกล้ขนาดนี้มันเองก็ไม่กล้าใช้อาวุธหนักตัวพวกมันเองเพราะมันถึงแต่ถ้าสมมุติขยับมาอย่างนี้คือจุดมุ่งหมายของเขากำลังเตรียมใช่ไหมยั่วยุสร้างสถานการณ์เพื่อที่ผมบอกนำไปสู่การปะทะเพื่อที่จะดึงเข้าสู่โต๊ะเจรจาตอนนี้คุณเซนมันคิดเท่านี้มันไม่มีอะไรคิดมากกว่านี้อย่างนี้นะคุณผู้ชมมีอดีตทหารออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้นะครับผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าจ่าไอซ์ทับฟ้าท่านโพสต์ไว้อย่างนี้นะครับไม่เห็นภาพใช่ไหมบริเวณรอบแนวปราสาทตาเมืองทมยาวเป็น100 เมตรติดชายแดนเรามันตั้งฐานทหารยาวเป็นแนวเลยนะครับมีทั้งปรส.ปืนกลหนักนะครับอาวุธประจำตัวบางจุดห่างจากจุดที่เรายึด20 เมตรมีกำลังพลประมาณ 2-3 กองร้อยซ่อนตัวตามแนวตะเข็บนะฮะปรส.แปลว่าปืนไร้แสงสะท้อนถอยหลังปานไร้ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังแรงสะท้อนถอยหลังขออภัยนี่ฮะคุณผู้ชมคุณเทพไทยตรงนี้ก็ต้องระวังอีก1 จุดมันก็จะหาเรื่องเราไปเรื่อยๆในมุมของทหารท่านพลเอกรังสีอธิบายไปแล้วแต่ในมุมคือทหารเรามันต้องคือมันฝ่ายเราเนี่ยเอานี่ว่าฝ่ายการเมืองนะคือทหารมันก็ต้องปฏิบัติตามฝ่ายการเมืองคือการฝ่ายการเมืองมันต้องเข้มข้นหน่อยต้องแข็งกล้าวหน่อยโอเคมันต้องเปิดสงครามจิตวิทยาบ้างไม่จะเงียบอยู่อย่างนี้อันนี้ก็พูดนี่ไม่ได้นินทาบิ๊กดุลนะรุ่นน้องผมที่วป.บิ๊กดุลนะแต่ว่าบทบาทแกเนี่ยน้อยกว่าบิ๊กเล็กผมว่าบิ๊กเล็กเนี่ยเล็กอยู่แล้วนะผมว่าบิ๊กดุลเนี่ยมันจะใหญ่กว่าบิ๊กเล็กสุดท้ายแกก็เงียบกว่าอีกแล้วคุณดูทหารเนี่ยดูแล้วก็ดูหัวหน้าใหญ่นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินเนี่ยตอนเลือกตั้งเนี่ยโอ้โหแข็งกล้าวเลยแหละใช่ไหมกระแสรักชาติสูบฉีดเลือดรักชาติเข้มข้นเพราะตอนนี้คุณดูดิเงียบหมดเลยเพราะมันเงียบเพราะว่าเขาไปคุยกันที่ฟิลิปปินส์แล้วหรือเปล่าคือไม่คือเรามันต้องแสดงบทเขาเรียกต้องแสดงทุกหน้าแสดงหลายหน้าหน่อยที่ฝ่ายการเมืองก็ว่าไปอะไรที่มันได้ประโยชน์ก็ต้องพูดเพื่อเป็นฝันกำลังใจของทหารไงต้องปลุกจิตใจไงฮุนเซนยังปลุกจิตใจทหารขนาดไม่มีทหารมันยังปลุกจิตใจนักโทษมาไว้ชายแดน
เราก็ให้กำลังใจ แสดงว่า ปลุกใจ คุณเทพไทยมองว่าทางรัฐบาลไม่ได้ take action มากเท่าที่ควรอย่างนี้เหรอฮะ คือผมบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าคุณอนุทินมันต้องแสดงท่าทีให้มันเสมอต้นเสมอปลายทำไมตอนหาเสียงมันกระแสรักชาติชาตินิยมมันแรงมาก แล้วแกก็ดุดันมากพอตอนนี้คุณไปย้อนดูที่คุณอนุทินพูดหลังสุดเนี่ยแกก็พูดในทำนองว่าเขายิงในเขตเขาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันไม่เข้มข้น ยัง เหมือน เบา เมื่ ไป อ หน่ ก่ อ อย นยังเบาไง ยังเบาในมุมของที่ไทย ใช่แล้วก็คุณก็ต้องให้บทบาทเอาอย่างคุณศรีอาศักดิ์ในฐานะนักการทูตคุณจัดการเลยเดินทางการทูตคุณเจรจาไปคุณไปพบคุณไปอะไรก็ว่ากันจะเอาไงจับเขาคุยทั้งขู่ทั้งปลอบก็ว่ากันไปใช้ศิลปะทางการทูตคือมันต้องเล่นทุกหน้า ต้องเข้มข้นมากกว่านี้ว่างั้นแล้วท่านพลเอกรังสีเห็นด้วยไหมฮะว่าทางรัฐบาลเองต้องเข้มข้นมากกว่านี้ในการทำงานเชิงรุกมากกว่านี้หรือเปล่าฮะ มันต้องทำงานเชิงรุกอยู่แล้ว เพราะว่าโอกาสนะผมมองนะที่จะปะทะกันเนี่ยผมว่าสูงมากผมให้ถึง 70%นะครับ เพราะนั้นเองเนี่ยขอให้ถึงเวลาแล้วนายกกล้าตัดสินใจแล้วกัน ว่าจะลบกันมันแตกหักยังไง แต่ว่าเราจะปล่อยให้มันแบบเหมือน2 ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับถ้าปล่อยไปงั้นเราเสีย ไม่ใช่เสียฮะมันถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้กัมพูชามันไม่เลิกไงมันก็จะใช้มุกเก่าของมันแบบนี้นะยั่วยุแล้วก็ปะทะแล้วก็ดึงเราเข้าสู่โต๊ะเจรจาแล้วก็ละเมิดมันก็ทำมานี่มา26 ปีแล้วมันก็ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแหละใช่ก็แบบคำว่า MU 43เนี่ยก็26 ปีแล้วปีนี้ปี69ถูกไหมครับแล้วเราจะมาเสียเวลากับมันแบบนี้เพื่ออะไรโอเคนะก็แล้วก็ปักปันเขตแดนมันควรจะจบแล้วโอ้โหมันปักปันเขตแดนกันมานี่2 ทศวรรษกว่าแล้วนะถูกไหมครับจะขึ้นทศวรรษที่3แล้วใช่คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้นะครับตอนนี้มันมีข่าวแว่วมาว่าบอกว่าเขมรเนี่ยจ้างชาวต่างชาติมาป่วนชายแดนไม่แน่ใจว่าท่านพลเอกรังสีมีข้อมูลหรือเปล่าจ้างฝรั่งนี่แหละมาป่วนชายแดนนะครับนอกเหนือจากนี้ยังมีไปเวทีโลกด้วยนะพยายามที่จะแบบว่าไปเดินพรมแดงกับเขาด้วยนะทั้งที่ไม่ได้รับเชิญมาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์2ประเด็นนี้สั้นๆนะฮะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นขออนุญาตนะครับมอบของให้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์เม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์รับก่อนกำลังสวดมนต์อยู่โอ้ยตายแล้วผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงขอบคุณมากๆเลยนะครับไปต่อกันที่อ้วยอันโอสถคุณผู้ชมครับนี่ฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับคุณผู้ชมมอบให้ทั้ง2 ท่านนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้บรรเทาไข้ตัวร้อนครับทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงนะครับเขากุยของเขาดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเขากุยครับต่อครับคุณผู้ชมครับนี่คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆครับ HK Pharmaceutical ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนะครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คแบบยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสขอบคุณทิพรสนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
และเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่เรานำเสนอในรายการนะครับคุณผู้ชมครับน่าจะมีอยู่ที่กัมพูชาทั้งหมดแล้วนะฮะ ทำไมก็เห็นอยู่นี่ที่ประรดเนี่ยอยู่ในครัวฮุนเซนไง โอเคครับ อันนี้เนี่ยอันนี้ฮุนเซนเอาไป แต่ว่าเวลาใส่แกไปใส่ถ้วยใส่แก้วสตาร์บัค แต่จริงๆคือตัวนี้ ตัวนี้แหละ เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาเพียง129 บาทนะครับคุ้มค่าจริงๆครับ129 บาทได้มากถึง165 กรัมครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณบัดดี้ดีนนะครับมอบให้ท่านละ2 ซองนะครับ นี่ถ้าผมเอาใช้สิทธิ์ผมเนี่ยจะส่งต่อให้ฮุนเซนได้ไหมผมจะส่งผมมีอยู่ที่บ้านมีอยู่2-3 ถุงนะ มีใครส่งไปให้ได้บ้างครับ ส่งมาได้แต่ส่งระหว่างประเทศส่งไปให้ อ๋อเหรอฮะ ไปให้ฮุนเซนเป็นอภินันท์ฮุนเซนรอรับก็แล้วกันนะผมจะส่งไปให้ฮุนเซนแล้วก็แก้วสตาร์บัคด้วยแก้วเก่าแตกไปแล้วเนี่ยเก่าไปแล้วผมแก้วใหม่ให้ คุณผู้ชมมีคุณผู้ชมทักมาบอกว่าไม่มีเสียงคือไม่มีเสียงหมายถึงว่าไลฟ์ไม่มีเสียงเลยฮะตอนนี้หรือยังไงช่วยตรวจสอบนิดนึงนะครับช่วยตรวจสอบนิดนึงนะครับทีมงานนะครับมีใช่ไหมเสียงมันนะครับโอเคครับผมขอทิ้งท้ายฝากนะครับนี่คือโครงการดีๆนะฮะสำหรับผู้ประกอบการ SME ในไทยนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart มีโครงการไทยช่วยไทยที่เปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบนะฮะแพลตฟอร์มของคนไทยแท้เลยนะครับพิเศษสุดๆครับร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกนะฮะจะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงถึง 30,000 บาทเลยนะครับคุณผู้ชมผู้ประกอบการท่านไหนมีของดีสินค้าเด็ดอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้าสมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมที่เว็บไซต์ www.thaichuithai.net รีบสมัครด่วนนะครับมีสิทธิ์จำนวนจำกัดหรือสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะสแกนมาเลยนะครับคูปองสนับสนุนสูงถึง 25,000 บาท25,000 บาทคูปองส่วนลดค่าส่งอีก 5,000 บาทนะฮะแล้วยังมี KOL มาไลฟ์ให้ด้วยและที่สำคัญ GP 0% ตลอดโครงการเลยนะครับ 0% ตลอดโครงการเพราะฉะนั้นสมัครเข้ามานะครับไทยช่วยไทยจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart ครับขอบคุณมากๆครับช่วย SME ไทยกันนะครับมาต่อกันที่ข่าวรายงานว่าเขมรจ้างฝรั่งมาป่วนชายแดนไทยจริงไหมครับท่านมีข้อมูลนี้ไหมครับท่านมีฮะก็ไอ้เควินไงที่มันบอกว่าขึ้นนกแล้วจะยิงมันมันก็เป็นก็ไม่เป็นไรก็มันก็ได้เงินจากฮุนเซนน่ะใช่ไหมอ๋อเหรอฮะซึ่งมันก็โชคดีแล้วมันได้เงินจากฮุนเซนเพราะทหารที่มันตายไปเป็นหมื่นน่ะมันได้เงินที่ไหนจากฮุนเซนเพราะฮุนเซนมันห้ามเก็บศพเพราะมันกะว่ามันจะไม่จ่ายค่าชดเชยก็ปล่อยให้ศพตายศพเน่าอยู่ตรงถูกต้อง ชายแดนไปไอ้เควินถือว่ามึงโชคดีแล้วมึงต้องเงินที่ได้ฮุนเซนไปใส่พานแล้วก็บูชาทุกวันที่บ้านมึงอันนี้เขาดูรายการเราเขามอนิเตอร์รายการก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามึงโชคดีแล้วมึงได้เงินจากฮุนเซนมึงก็ทำงานมึงไปใช่ไหมโอเคแต่ว่าอย่าเสือกมากน้อยหน่อยโอเคเพราะว่าจริงๆมันเป็นฝรั่งอ่ะผมถามว่ามันมาเสือกอะไรกับประเทศไทยถูกไหมเขาบอกเขาเป็นสื่อไม่ใช่มันไม่ได้สื่อมึงเป็นคล้ายๆรับจ้างสื่อมันต้องมีจรรยาบรรณอย่าเป็นสื่อขายตัวเอาเรื่องความถูกต้องเป็นหลักอันนี้สื่อสารกับไปใช่ไหมแควดใช่ไหมแควดก็ต้องวางตัวเป็นกลางคุณอย่าเห็นแก่อำนาจเงินอย่าเอาเงินเขาเงินฟาดหัวคุณแล้วคุณตามฝรั่งปกติเขามีศักดิ์ศรีนะคุณครับเขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนี่คุณไปเป็นลูกน้องเป็นเครื่องมือให้ฮุนเซนฆาตกรนักโทษผู้ต้องหาคดีถล่มราษฎรไทยมีคดีติดอยู่ที่ประเทศไทยอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็ทำอะไรก็ต้องคิดหน่อยคุณนึกถึงชาติของคุณนี่เขาด่าทั้งชาตินะคุณเนี่ยประเทศอะไรอังกฤษอังกฤษอันนี้อังกฤษซางอูผมว่านะแต่ไม่ใช่อังกฤษโน่นไม่ใช่อังกฤษอังกฤษผมว่านะเพราะฉะนั้นนี่คือการจ้างมาแหละปกติโดนจ้างมาใช่จ้างอยู่แล้วคุณเซนคุณสังเกตดูแหละมันลงทุนนะกับเรื่องแบบนี้นะมันลงทุนจ้างล็อบบี้ยิสจ้างอะไรมันลงทุนนะทางการตลาดทางสากลเนี่ยนะแล้วมันฟ้องนะคุณดูดิมันฟ้องประชาคมโลกแป๊บเดียวนะมีเหตุเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยกระดาษ A4 มันไปถึงแล้วไปถึง UN ไปถึงอะไรแล้วไง
ของเรากว่าจะประชุมกว่าจะประเมินสารพัดของเรา โอเคอ่ะก็พอประมาณสำหรับคนคนนี้นะอินฟลูแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่พรมแดงจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปโปรโมทให้เขานะทีมงานคุณเบลอหน้าเขาปะแต่เอาเล่าสั้นๆแล้วกันนิดเดียวไม่ต้องขึ้นภาพอะไรนะเพราะมึงจะให้ขึ้นภาพไหมต้องขึ้นเหรอผมไม่เอ่ยชื่อเขาแหละเอาเป็นว่าเป็นคนที่ไปอยู่ดีๆไปโผล่ที่พรมแดงเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับคุณผู้ชมครับแต่ความพีคคือเขาแบบภูมิใจในการเนี่ยโพสต์นี้มากเลยนะฮะแต่สุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยเชิญตัวออกไปเลยนะครับนี่แล้วมีเปิดธงชาติด้วยธงชาติกัมพูชาคราวนี้ในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับอาจารย์โก้นะฮะอาจารย์วรนัยวณิชกะเนี่ยเคยอธิบายบอกว่าพวกเขาไม่ได้เป็นแขกรับเชิญอย่างเป็นทางการนะครับแต่เป็นการซื้อแพ็กเกจสปอนเซอร์ที่มักเป็นที่นิยมของกลุ่มคนรวยจากประเทศที่กำลังพัฒนาที่ต้องการเข้าไปเดินเพื่อถ่ายภาพนำกลับมาอวดและสร้างชื่อเสียงในประเทศของตนเองนี่มาเลยปุ๊บไล่ออกไปแต่คือมันเทียบไม่ได้กับคนที่ถูกรับเชิญไปมันคนละเรื่องกันนี่เข้ามาละเนี่ยเขาเชิญมาละไอ้พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันพวกฉวยโอกาสคือคุณก็จะสังเกตเห็นเนี่ยไอ้พวกเขาเรียกว่าพวก18มงกุฎหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก18 cloud 18มงกุฎพวกต้มตุ๋นไงคือพวกนี้มันจะสร้างภาพเมืองไทยก็มีเยอะแยะเวลามีงานมีการอะไรปั๊บแต่งตัวหล่อๆก็ไปถ่ายรูปในงานแล้วก็ไปโพสต์ว่ามาร่วมนี้เป็นแขกรับเชิญแขกปีเกียรติของงานโน้นงานนี้ใช่ไหมนะก็เหมือนกันไอ้นี่ที่เมืองคานนี่แหละก็ไปถึงก็แต่งตัวไปก็ไปถึงก็เดินแล้วไป2 คนอีกคนก็ถ่ายรูปปั๊บเสร็จแล้วก็มาโพสต์การที่เขาจับได้ไล่ทันเขาก็พวกไอ้รปภก็ไล่ออกไปไงเขินนะก็นั่นแหละก็เขินมันจะกลัวอะไรอ่ะเพราะเวลามันมาโพสต์มันก็โพสต์เฉพาะที่เป็นภาพที่มันโชว์ไงอันนี้บังเอิญว่ามีคนถ่ายไปด้วยก็เลยมาโพสต์มันก็เลยหน้าแตกไงโอเคพอละไม่ต้องเปิดละพอละไม่ต้องวนละพอละท่านรังสีครับสุดท้ายอยากจะให้ท่านรังสีฝากข้อคิดทิ้งท้ายนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาก็คือจากนี้ไปเราต้องเตรียมพร้อมทั้งประชาชนที่อยู่ชายแดนแล้วก็ทั้งทหารกองทัพบกเรืออากาศเพราะว่าดูจากพฤติกรรมของกัมพูชาวันนี้มันใช้ทั้งการปฏิบัติการจิตวิทยานะการพูดยั่วยุการกระทำของมันที่มาดัดแปลงภูมิประเทศทางทหารการเคลื่อนย้ายกำลังและการออกข่าวตลอดเวลาว่าจะปะทะกับเราชายแดนแต่รอบนี้ที่ผมบอกถ้ามันใช้อาวุธหนักเมื่อไหร่นะเราต้องมีแผนอพยพคนทันทีแล้วคุณต้องลุกออกนอกประเทศกองทัพคุณอย่าตั้งรับในประเทศเป็นเด็ดขาดนะครับลุกมันออกนอกประเทศยึดภูมิประเทศสำคัญมันแล้วทำลายศักยภาพในที่จะเป็นภัยคุกคามให้หมดคือวันนี้จากนี้ไปเราจะต้องมีแผนแล้วเราจะต้องกำหนดวันเวลานะครับไม่ให้ยืดเยื้อแต่ว่าได้ประสิทธิภาพโอเคได้ครับพี่เทไทยจะจบแล้วคือผมก็จะบอกกับพวกอินฟลูทั้งหลายแหละที่มาด่าผมอยู่นะด่าทำไมที่ก็มาว่าผมเนี่ยนะที่มาด่าผมเนี่ยผมไม่มีอะไรกับชนชาติเขมรชนชาติกัมพูชาเนาะแต่ว่าผมมีปัญหากับผู้นำคุณไงและผมว่าประเทศไทยที่มีปัญหาก็มีปัญหากับผู้นำคุณนั่นแหละถ้าผู้นำคุณตุยไปหรือซีเบงไปนะหรือเดสมอลเล่ไปเนี่ยนะมันก็จบไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรกับกัมพูชาเพราะเรารู้ว่าโอเคกัมพูชามันก็บ้านชิดติดกันแผ่นดินมันติดกันจะยกประเทศไทยหนีไปก็ไม่ได้หรือมันจะผลักมันหนีไปไหนก็ไม่ได้แต่ว่าปัญหาของมันก็คืออยู่ที่ผู้นำเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปจัดการกับผู้นำของคุณและที่เรามีปัญหาเราก็มีปัญหากับผู้นำของคุณเราไม่ได้มีปัญหากับพวกคุณครับผมนี่พูดให้เข้าใจเสียครับผมวันนี้ขอบคุณทั้ง2ท่านมากๆนะครับสวัสดีครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับทั้งหมดนี้คือผมไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ